สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิโลมี่ฟิล์มวันนี้แอดมีซีรีส์โรแมนติกดราม่าแฟนตาซีย้อนยุคมาฝากกันค่ะก่อนจะไปรับชมกันขอกำลังใจให้แอดคนละ1 ไลค์1 Subscribe กันด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆกันด้วยค่ะเพราะในอดีตชาติเขาคือศัตรูที่ทำลายครอบครัวของเธอด้วยความโกรธแค้นเธอจึงเลือกที่จะจากเขาไปตลอดกาลแต่โชคชะตากลับไม่ยอมให้เธอสมปรารถนาเมื่อเธอฟื้นตื่นขึ้นมาในช่วงเวลา3 เดือนก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเลวร้ายขึ้นอีกครั้งเธอจึงเลือกทำทุกวิถีทางเพื่อเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ไม่ให้ซ้ำรอยเดิมและกำจัดเขาที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดในวันแต่งงานขององค์ชาย5เย่หมิงเฉียนกับคุณหนูเวยหยางแห่งตระกูลซั่งกวนนางเอกของเรื่องนี้ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นหิมะตกลงมาอย่างหนักเหยียนอ๋องเย่เป่ยเฉินพระเอกของเรื่องนี้ได้ก่อกบฏและกำจัดทุกคนในตระกูลซั่งกวนเพื่อแย่งชิงอำนาจทางการทหารจากนั้นก็บุกเข้าเมืองเพื่อมาชิงตัวเว่ยหยางผู้หญิงที่เขารักกลับไปแต่องค์ชาย5เจ้าบ่าวป้ายแดงของเธอไม่ยอมให้เขาได้สมปรารถนาง่ายๆจึงออกมาขัดขวางเอาไว้ทั้งสองคนจึงสู้กันอย่างดุเดือดแต่เพราะหมิงเฉียนฝีมือด้อยกว่าอยู่มากทำให้เขาไม่สามารถสู้กับเย่เป่ยฉินแม่ทัพมากฝีมือที่ผ่านการสู้รบมามากมายได้จึงพลาดท่าให้กับเขาเว่ยหยางที่โกรธแค้นเย่เป่ยฉินเพราะคิดว่าเขาฆ่าล้างตระกูลเธอจึงหยิบธนูคู่กายขึ้นมาและเล็งไปที่หัวใจของเขาก่อนจะปล่อยศรออกไปทำให้เย่เป่ยฉินเสียใจมากที่เธอเลือกเล็งศรมาหาตนจากนั้นเธอก็กระอักเลือดออกมาเพราะทั้งคับแค้นใจรวมทั้งโดนยาพิษด้วยทำให้กำลังภายในของเธอแตกซ่านก่อนจะล่วงลงมาจากกำแพงเมืองสร้างความตกใจให้กับเย่เป่ยฉินและเย่หมิงเฉียนเป็นอย่างมากและก่อนจะสิ้นใจไปเว่ยหยางก็ได้อธิษฐานขอให้เย่เป่ยฉินอย่าได้พบเจอกับความสุขมีคนรักก็ขอให้ไม่สมหวังคลาดกันไปตลอดให้เขาทุกข์ทรมานให้สะสมกับความชั่วที่เขาทำกับเธอแล้วสิ้นใจไปจากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งซึ่งเป็นช่วงเวลาเมื่อ3 เดือนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นซึ่งวันนี้เธอได้นัดกับหมิงเฉียนองค์ชาย5คู่มั่นเอาไว้ว่าจะไปดูหอโคมไฟด้วยกันเมื่อนึกทบทวนถึงเหตุการณ์ต่างๆดูเว่ยหยางจึงคิดว่าเธอคงได้เกิดใหม่ย้อนเวลากลับมาอีกรอบและตอนนี้ทุกอย่างยังปกติดีอยู่จึงคิดจะแก้ไขเรื่องทุกอย่างใหม่จึงให้อาเย่สาวใช้ประจำตัวของเธอรอหมิงเฉียนอยู่ที่โรงเตรียมแทนส่วนเธอจะรีบกลับไปหาพ่อแต่ระหว่างทางเธอบังเอิญเห็นเย่เป่ยฉินที่นี่พอดีจึงคิดจะกำจัดเขาตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อไม่ให้เขาย้อนกลับมาทำร้ายตระกูลของเธอได้อีกจึงปลอมตัวใส่หมวกอำพรางใบหน้าเอาไว้และแอบหยิบมีดสั้นติดตัวไปด้วยเมื่อเขาเดินสวนกันกับเธอจึงชิงลงมือทันทีแต่เขาไหวตัวทันจับเธอเอาไว้ได้ก่อนจะมีนักฆ่ากลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาเล่นงานเขาจึงต้องปกป้องเธอไม่ให้ถูกลุกหลงไปด้วยจนได้รับบาดเจ็บแต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งและอาศัยช่วงจังหวะชุลมุนแอบหนีไปท่ามกลางฝูงชนจากนั้นเธอก็รีบกลับไปที่จวนแม่ทัพเพื่อไปหาพ่อเมื่อได้พบหน้าพ่อเธอก็รีบโผล่เข้ากอดด้วยความดีใจทันทีที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เช้าวันต่อมาเว่ยหยางนางเอกได้ติดตามพ่อเข้าไปวังด้วยซึ่งในวันนี้จะเป็นวันสถาปนาองค์ชายจัดงานเลี้ยงขึ้นระหว่างทางเธอก็ได้พบกับหมิงเฉียนเข้าพอดีเธอจึงปลีกตัวแวะไปหาเขาก่อนพร้อมขอโทษเรื่องเมื่อคืนที่เธอผิดนัดแต่เขาก็ไม่ถือสาเธอพร้อมบอกว่าเขามีอะไรจะให้เธอด้วยแต่ต้องไปเอาที่ห้องเก็บความเย็นก่อนเธอจึงไปรอเขาที่เดิมที่พวกเขาชอบนัดเจอกันแต่เมื่อไปถึงคนที่เธอเจอกับเป็นเย่เป่ยฉินพระเอกทำให้เธอรู้สึกตกใจจึงรีบขอตัวกลับไปก่อนแต่เขากลับดึงตัวเธอเอาไว้พร้อมถามว่าทำไมเธอถึงเอาแต่หลบหน้าเขาตลอดเธอจึงว่าพวกเขาเพิ่งเจอกันครั้งแรกจะเรียกว่าหลบหน้าตลอดได้ยังไงพระเอกจึงดึงสติให้เธอจำได้เมื่อคืนนี้พวกเขาก็เจอกันครั้งหนึ่งแล้วแต่เธอก็ปฏิเสธแซงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำให้เขาโกรธมากจึงจับเธอพิงกับโขดหินใกล้ๆพร้อมบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยทบทวนความจำให้ทำให้เธอรู้สึกกลัวเขามากจึงรีบบอกว่าเธอมีคู่มั่นแล้วและจะกลายเป็นหลานสะใภ้ของเขาในอนาคตเขามาเกี่ยวพาราสีเธอแบบนี้มีแต่จะทำให้ถูกนินทาคนหัวเราะเยาะเอาได้แต่เขาก็ไม่สนใจเธอจึงถามกับเขาว่าเขาต้องการจะทำอะไรกันแน่พระเอกจึงบอกกับนางเอกไปว่าเธอกล้าลอบสังหารเขาเมื่อคืนนี้ดูซิว่าเขาจะลงโทษเธอยังไงทำให้เว่ยหยางร้อนรนจึงรีบบอกว่าคนที่ลอบสังหารเขาคือนักฆ่าต่างหากไม่ใช่เธอทำให้เป่ยฉินถึงกับแค่นหัวเราะออกมาที่เธอเผยพิรุธทำให้เขาจับได้คาหนังคาเขา
เธอจึงรู้สึกหัวเสียมากจากนั้นหมิงเสวียนก็มาถึงชูโม่องครักษ์ของพระเอกจึงไปขวางทางเขาเอาไว้ทำให้เขาไม่พอใจถึงรีบเรียกหานางเอกทันทีเธอจึงดิ้นรนขัดขืนให้พระเอกรีบปล่อยเธอไปเพราะกลัวคู่มั่นของตัวเองจะมาเห็นเข้าและเข้าใจผิดเอาได้เขาถึงยอมปล่อยเมื่อหมิงเสวียนเห็นพระเอกซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของเขาจึงรู้สึกแปลกใจที่เห็นเขามาอยู่ที่นี่กับคู่มั่นของตนถึงรีบแนะนำเวยหยางให้รู้จักว่าเธอคือนางในดวงใจของเขาที่สำคัญพวกเขายังมั่นกันแล้วและจะแต่งงานกันในเร็วๆนี้อีกด้วยจากนั้นก็พาเดินจากไปเมื่อได้อยู่กันตามลำพัง2 คนหมิงเสวียนก็นำสตรอเบอรี่ที่เขาเก็บเอาไว้ให้เธอออกมาพร้อมป้อนเธอด้วย1 คำก่อนจะบอกว่ามันคือเครื่องบรรณาการหายากจากต่างแคว้นที่มอบให้ทำให้เธอนึกขึ้นได้ว่าในเวลานี้เมื่อชาติที่แล้วภายในงานเลี้ยงจะเกิดความวุ่นวายเพราะการแสดงพลุดอกไม้ไฟทำให้ฮ่องเต้เกือบได้รับอันตรายแต่พระเอกได้ช่วยเอาไว้จนได้รับความดีความชอบทำให้เขาใช้โอกาสนี้ขอพระราชทานรางวัลแต่งงานกับเธอได้เธอจึงขอให้หมิงเสวียนยกเลิกงานจัดแสดงพลุดอกไม้ไฟในคืนนี้เพื่อเลี่ยงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นไม่อยากให้เรื่องซ้ำรอยเดิมอีกโดยอ้างว่าพลุไฟเสียงดังกลัวทำให้ผู้คนตกใจและเกิดความวุ่นวายในงานได้แต่หมิงเสวียนไม่เห็นด้วยเพราะพลุไฟจะช่วยสร้างบรรยากาศให้งานเลี้ยงสนุกสนานและเกิดความประทับใจมากกว่านางเอกจึงหยิบสตรอเบอรี่ป้อนเขา1 คำพร้อมถามเขาว่าเหตุการณ์เมื่อตอนสิ้นปีที่ผ่านมาเขายังจำได้ไหมว่าเธอเคยตกใจเสียงพลัดเกือบได้รับบาดเจ็บตอนนี้แค่ได้ยินเสียงดังเธอก็กลัวแล้วแถมยังกลับไปฝันร้ายอีกจึงขอร้องให้เขายกเลิกการแสดงนี้ให้หมิงเสวียนจึงได้แต่ตอบตกลงทำให้เวยหยางรู้สึกโล่งใจแต่เมื่องานเลี้ยงเริ่มขึ้นในช่วงเย็นทุกคนต่างนำของบรรณาการมีค่ามากมายมาถวายแก่ฮ่องเต้หลังจากนั้นไม่นานการแสดงพลุดอกไม้ไฟก็เริ่มขึ้นในระหว่างที่ฮ่องเต้ออกมาเดินเล่นชมทิวทัศน์ด้านนอกและจู่ๆก็เกิดพลุระเบิดขึ้นทำให้ผู้คนในงานเกิดความวุ่นวายโกลาหลขึ้นนางเอกที่เหลือไปเห็นพระเอกเดินผ่านมาพอดีจึงคิดว่าเป็นฝีมือของเขาเมื่อเขาจะวิ่งเข้าไปช่วยฮ่องเต้ที่ตกอยู่ในอันตรายเธอจึงวิ่งเข้าไปผลักเขาตกลงไปในบ่อน้ำทันทีเพื่อไม่ให้เขาทำความดีความชอบในครั้งนี้ได้ทำให้หมิงเสวียนได้โอกาสจึงเข้าไปปกป้องฮ่องเต้เอาตัวบังลูกไฟที่พุ่งเข้าไปหาเอาไว้ได้พอดีจนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บแต่โชคดีที่หมอช่วยรักษาบาดแผลให้ได้ทันเวลาจึงไม่เป็นอะไรมากทำให้ในครั้งนี้คนที่ได้รับความดีความชอบไปคือหมิงเสวียนฮ่องเต้จึงพระราชทานรางวัลให้เขา1 อย่างเขาจึงขอให้ฮ่องเต้กำหนดวันมงคลระหว่างตนกับนางเอกให้ซึ่งฮ่องเต้ก็ตกลงโดยจะให้มีงานมงคลสมรสในอีก3 เดือนข้างหน้าก่อนพระเอกจะเข้ามาขัดจังหวะเพื่อมารายงานเรื่องคดีพลุดอกไม้ไฟระเบิดว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มีคนได้จัดฉากเตรียมเอาไว้ซึ่งต้องเร่งตรวจสอบทันทีฮ่องเต้จึงมอบหมายให้หมิงเสวียนรับผิดชอบคดีนี้เช้าวันต่อมามีราชองค์การมาจากวังหลวงมาที่จวนแม่ทัพตระกูลซั่งกวนประกาศเรื่องงานมงคลสมรสของซั่งกวนเว่ยหยางบุตรสาวเพียงคนเดียวของแม่ทัพใหญ่ทำให้เธอและพ่อดีใจมากแต่คนที่เธอจะต้องแต่งงานด้วยกับเป็นเยียนอ๋องเย่เปยชินไม่ใช่องค์ชาย5หมิงเสวียนทำให้เธอทั้งตกใจและงงมากว่าเรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันหลังจบราชองค์การพระเอกก็ได้นำสินสอดมามอบให้กับนางเอกถึงจวนแม่ทัพทำให้เธอไม่พอใจมากจึงหยิบธนูมายิงใส่หีบสินสอดทันทีพร้อมต่อว่าเขาที่เจ้าแผนการทั้งที่รู้ว่าเธอกับหมิงเสวียนนั้นรักใคร่ชอบพอกันอยู่ยังคิดจะแยกพวกเขาออกจากกันอีกทำให้พระเอกได้แต่เงียบก่อนจะนึกย้อนกลับไปเหตุการณ์เมื่อคืนหลังจากที่ฮ่องเต้มอบหมายให้หมิงเสวียนไปสืบคดีพลุดอกไม้ไฟและนางเอกกลับไปแล้วเขาก็ได้รายงานให้ฮ่องเต้รู้ว่าคนที่รับผิดชอบดูแลเรื่องพลุที่จัดแสดงในคืนนี้ก็คือหมิงเสวียนองค์ชาย5นั่นแหละไม่พอตอนเกิดเหตุเขายังสามารถปกป้องฮ่องเต้ได้ถูกจังหวะอีกเพื่อให้ได้รับความดีความชอบเพื่อจะได้ใช้โอกาสนี้ขอพระราชทานสมรสกับนางเอกซึ่งเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของแม่ทัพใหญ่เพราะหากได้แต่งงานกับเธอเขาก็จะได้แรงสนับสนุนมีอำนาจมากพอที่จะต่อกรกับฮ่องเต้ได้ทำให้ฮ่องเต้รู้สึกไม่ไว้วางใจพระเอกจึงเสนอทางออกเรื่องนี้ให้โดยการให้ฮ่องเต้พระราชทานสมรสระหว่างเขากับนางเอกให้แทนเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมพร้อมกับมอบป้ายคำสั่งแม่ทัพอีกอันที่อดีตฮ่องเต้เคยมอบให้เขาให้กับฮ่องเต้เก็บเอาไว้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าตัวเขาไม่ได้คิดจะรวบอำนาจมาแทนทำให้แม้จะถูกนางเอกเข้าใจผิดเขาก็ต้องข่มเก็บอารมณ์เอาไว้ทำให้แม่ทัพซั่งกวนต้องเข้ามายุติความขัดแย้งระหว่างทั้ง2 คนเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายพร้อมเชิญพระเอกเข้าไปหารือเรื่องนี้กับตนในจวนนางเอกจึงจะตามสืบหาหลักฐานมาเปิดเผยความจริงทุกอย่างให้ได้เพื่อเปิดโปงโฉมหน้าที่แท้จริงของพระเอกให้ทุกคนเห็นว่าความจริงแล้วเขานั้นโหดและชั่วร้ายมากแค่ไหน
จากนั้นเธอก็ออกไปพบกับหมิงเฉียนด้านนอกที่พวกเขามักนัดเจอกันเสมอหมิงเฉียนจึงบอกกับเธอว่าแม้ในบรรดาองค์ชายเขาจะไร้อำนาจที่สุดแต่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็จะทวงเธอกลับมาให้ได้นางเอกจึงยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนก่อนจะบอกว่าตอนเดินผ่านจวนรองแม่ทัพเธอได้กลิ่นไม่ไหม้เหมือนกลิ่นพลุดอกไม้ไฟเลยเขาอาจจะร่วมมือกับพระเอกเพื่อก่อเหตุในครั้งนี้ก็ได้หากพวกเขาหาหลักฐานเจอก็เอาไปใช้เปิดโปงพระเอกได้แน่เพื่อที่จะได้ใช้เป็นข้ออ้างยกเลิกงานแต่งงานระหว่างเธอกับเขาด้วยหมิงเฉียนจึงจะไปตรวจสอบดูให้เธอจึงขอติดตามเขาไปด้วยแต่เมื่อทั้งสองไปถึงและเข้าไปด้านในก็พบกับร่างไร้วิญญาณของรองแม่ทัพอยู่ก่อนแล้วหมิงเฉียนจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆทำให้พระเอกที่พาทหารบุกเข้ามาเห็นเข้าพอดีจึงให้คนคุมตัวเขากลับไปสอบสวนทันทีส่วนนางเอกเขาจะพาตัวกลับไปสอบสวนที่จวนเพราะถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยทำให้เธอทั้งโกรธและแค้นใจที่ทำอะไรเขาไม่ได้สักทีเมื่อกลับไปถึงจวนอ๋องเธอจึงต่อว่าเขามากมายว่าเธอนั้นรู้แผนการของเขาหมดทุกอย่างแล้วว่าเขานั่นแหละเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทุกอย่างเพราะอยากได้อำนาจทางทหารจากตระกูลเธอเพื่อใช้ในการชิงบัลลังก์ในอนาคตพระเอกจึงกระซิบข้างๆหูเธอว่าเธอรู้มากเกินไปแล้วระวังจะพบกับจุดจบที่ไม่ดีทำให้เธอโกรธเขามากจึงบอกว่าตระกูลของเธอจงรักภักดีมาตลอดไม่มีทางที่จะร่วมมือกับคนชั่วอย่างเขาแน่นอนก่อนจะมีทหารเข้ามาทั้งสองคนจึงหยุดเขาจึงออกไปข้างนอกเพื่อฟังรายงานเธอจึงแอบฟังด้วยจึงได้รู้ว่าตอนนี้ฮ่องเต้ล้มป่วยเพราะความผิดของหมิงเฉียนหลังจากรู้ว่าเขาคือคนที่วางแผนเรื่องพลุดอกไม้ไฟรวมทั้งสังหารรองแม่ทัพเพื่อปิดปากแต่อาการป่วยของฮ่องเต้นั้นดูเหมือนถูกพิษกู่มากกว่าจะป่วยตามปกติทำให้นางเอกนึกถึงเรื่องชาติที่แล้วที่ฮ่องเต้ถูกวางยาพิษแบบนี้เหมือนกันและคนที่น่าสงสัยก็คือเป่ยชินเพราะในตอนนั้นเขาเลี้ยงหนอนพิษชนิดนี้เอาไว้จึงแอบติดตามเขาออกไปเพื่อหาสถานที่ลับที่เขาเลี้ยงหนอนพิษเอาไว้จนกระทั่งตามไปถึงหลังเขาซึ่งมีถ้ำลับอยู่จึงได้เห็นการกระทำของเขาทุกอย่างแต่ดันถูกเขาจับได้ซะก่อนทั้งสองคนจึงสู้กันอีกแต่สุดท้ายพระเอกก็ไม่ได้ทำลายเธอทั้งยังแสดงความอ่อนโยนห่วงใยต่อเธออีกด้วยเธอจึงใช้จังหวะที่เขาเผลอแอบขโมยหนอนพิษที่เขาเก็บเอาไว้กับตัวและรีบหนีไปตกตอนเย็นแม่ทัพซังกวนได้มาตามหาลูกสาวของตนถึงจวนอองเพื่อพาเธอกลับไปกับเขาพระเอกจึงบอกว่าตอนนี้เธออยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัยหากกลับไปก็ต้องถูกนำตัวไปสอบสวนที่ศาลต้าหลีดังนั้นอยู่กับเขาที่จวนจนกว่าเรื่องนี้จะกระจ่างจะดีกว่าแม่ทัพซังกวนจึงจะรั้งอยู่ที่นี่ด้วยจนกว่าจะได้ตัวลูกสาวของตนกลับไปเพราะตอนนี้เธอกับพระเอกยังไม่ได้แต่งงานกันนางเอกจึงรีบวิ่งออกมาหาผู้เป็นพ่อพร้อมบอกว่าเธอจะอยู่ที่นี่จนกว่าเรื่องทุกอย่างจะคลี่คลายพ่อไม่ต้องเป็นห่วงและแอบยื่นหนอนพิษพร้อมจดหมายใส่มือพ่อกลับไปด้วยเพื่อให้เขาใช้เป็นหลักฐานเปิดโปงพระเอกเช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาเธอก็เห็นพระเอกชุดเปื้อนเลือดเข้ามาในห้องของเธอทำให้เธอตกใจมากเขาจึงบอกว่าเมื่อคืนแม่ทัพซังกวนถูกลอบสังหารอาการสาหัสเธอจึงรู้สึกโกรธเขาเพราะคิดว่าเขาสังหารพ่อของตนเพื่อปิดปากเพราะรู้ว่าเธอได้มอบหลักฐานสำคัญให้กับพ่อไปจึงจะใช้ปิ่นเล่นงานเขาแต่เขาจับเอาไว้ได้จึงขู่เธอกลับไปเธอจึงท้าเขาว่าเขาไม่กล้าหรอกถ้าคิดจะกำจัดเธอจริงๆเขาคงทำไปนานแล้วก่อนจะกัดมือเขาและวิ่งออกไปจากนั้นชูโม่องครักษ์ประจำตัวพระเอกก็เข้ามาพระเอกจึงบอกให้เขาจับตาดูนางเอกเอาไว้ด้านนางเอกเธอกลับไปเยี่ยมพ่อที่จวนแม่ทัพพร้อมกับถามพ่อด้วยความสงสัยว่าคนที่ทำร้ายเขาคือพระเอกใช่หรือไม่พ่อจึงตอบว่าเขาเองก็ไม่แน่ใจเพราะคนคนนั้นปิดหน้าเอาไว้ไม่พอยังพยายามแย่งเอาหนอนกูไปอีกด้วยแต่ไม่สำเร็จหากเธออยากรู้ว่าใช่พระเอกหรือไม่ก็ให้ลองสังเกตดูที่แผลอกด้านซ้ายของเขาดูเพราะพ่อของเธอได้ใช้พลังฝ่ามือดาราพิฆาตเล่นงานเขากลับไปเช่นกันและคิดว่าน่าจะทำให้เขาบาดเจ็บอยู่ไม่น้อยจากนั้นอาเย่สาวใช้คนสนิทของนางเอกก็เข้ามารายงานว่าองค์ชายห้าหมิงเฉียนมารอพบเธอที่ด้านนอกเธอจึงขอตัวออกไปก่อนและรู้สึกเป็นห่วงเขาเพราะเขายังถูกกักบริเวณอยู่แต่หนีออกมาข้างนอกอาจจะได้รับโทษได้หมิงเฉียนจึงบอกกับเธอว่าเขาได้ข่าวพ่อของเธอจึงร้อนใจรีบออกมาหาเธอพร้อมขอโทษที่ดูแลเธอกับพ่อไม่ได้ทำให้คนชั่วอย่างเปยชินทำร้ายพวกเขาได้ตลอดพร้อมขอให้เธอหนีไปกับเขาเพื่อให้ห่างไกลจากความวุ่นวายทั้งหลายแต่เธอปฏิเสธเพราะอยากกระชากหน้ากากของพระเอกให้ได้ก่อนพระเอกจะเดินทางตามมาถึงนางเอกจึงให้หมิงเฉียนรีบกลับไปก่อนแต่เขาไปดักซุ่มดูเธอกับพระเอกอยู่ไม่ไกลนักเพื่อดูว่าทั้งสองคนคุยอะไรกันเมื่อพระเอกเห็นนางเอกเขาจึงถามกับเธอว่าเขาเห็นเธอรีบร้อนออกมาจากจวนก็นึกว่าจะไปดูแลพ่อที่ไหนได้กลับมาเดินเล่นที่ร้านตัดเสื้อช่างดูอารมณ์ดีเสียจริงๆเธอจึงบอกกับเขาไปว่าตนมาเลือกดูชุดแต่งงานต่างหากเขาจึงให้เธอเลือกชุดให้เขาด้วยเธ
ธอจึงใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างเข้าไปขอวัดสัดส่วนของเขาพร้อมฉวยโอกาสเปิดดูเสื้อของเขาด้วยแต่ก็ไม่พบรอยแผลที่อกด้านซ้ายของเขาแต่อย่างใดทำให้หมิงเฉียนที่แอบมองดูอยู่เห็นทั้งคู่ใกล้ชิดกันก็ทนดูไม่ไหวจึงรีบออกมาจากที่ซ่อนและจะเอาเรื่องพระเอกที่แย่งคนรักของเขาไปอย่างหน้าไม่อายทั้งคู่จึงสู้กันพระเอกจึงฉวยโอกาสเปิดเสื้อของหมิงเฉียนออกเช่นกันเพื่อดูแผลบนอกแต่ปรากฏว่าไร้ร่องรอยทำให้เขารู้สึกประหลาดใจส่วนหมิงเฉียนก็โกรธมากจึงต่อว่าพระเอกไปมากมายทำให้พระเอกโมโหจึงแสดงให้เขาดูว่านางเอกนั้นเป็นผู้หญิงของใครกันแน่จากนั้นเขาก็ดึงเธอเข้ามาจูบต่อหน้าหมิงเฉียนทำให้หมิงเฉียนโกรธจนเกือบเผลอใช้มนต์ดำที่มีออกมาแต่นางเอกผลักพระเอกออกและตบหน้าเขาก่อนหมิงเฉียนจึงต้องข่มอารมณ์เอาไว้จากนั้นพระเอกจึงอุ้มเธอกลับไปเธอจึงโวยวายไปตลอดทางเมื่อกลับไปถึงจวนอองเขาก็สั่งห้ามเธอออกไปข้างนอกโดยพละการเด็ดขาดหากยังห่วงพ่อและตระกูลของเธออยู่จากนั้นชูโม่ก็เข้ามารายงานว่าฮองเต้มีรับสั่งให้พระเอกและนางเอกเข้าวังโดยด่วนนางเอกจึงใช้โอกาสนี้ทูลรายงานฮ่องเต้ไปทันทีว่าพระเอกคิดไม่ซื่อแอบเลี้ยงพิษนอนคูเอาไว้ซึ่งพระเอกก็ยอมรับแต่มันไม่ใช่นอนที่มีพิษกลับเป็นยาชั้นเลิศตัวหนึ่งต่างหากพร้อมให้ฮ่องเต้พิสูจน์ด้วยการนำไปปรุงยาดูก็จะรู้ซึ่งพระเอกก็ได้ดื่มพิสูจน์ให้ทุกคนดูด้วยจากนั้นฮ่องเต้ก็ดื่มตามทำให้อาการป่วยเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรงของเขาดีขึ้นทันทีพระเอกจึงได้รับความดีความชอบได้รับทองคำถึง 10,000 ตำลึงไม่พอฮ่องเต้ยังให้หาฤกษ์มงคลจัดพิธีแต่งงานให้เขาและนางเอกด้วยทำให้เธอรู้สึกคาดไม่ถึงที่ดูเหมือนเธอพยายามจะหนีให้ห่างจากเขาเท่าไรแต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งพัวพันกันมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกระหว่างนั่งรถม้ากับจวนอ๋องด้วยกันมีคนร้ายได้มาบุกชิงตัวนางเอกออกไปและพาเธอมุ่งหน้าหนีออกนอกเมืองทันทีแต่พระเอกตามไปได้ทันทำให้จับตัวคนร้ายได้ซึ่งก็คือหมิงเฉียนพระเอกจึงประกาศเสียงดังต่อหน้าทุกคนหากใครกล้าแย่งเธอไปจากเขาจะไม่ไว้ชีวิตแน่พร้อมให้นางเอกเลือกว่าจะเป็นคนจัดการหมิงเฉียนด้วยตัวเองหรือจะให้ส่งตัวไปยังกรมอาญาเพื่อรับโทษประหารที่การลอบสังหารเขาและชิงตัวว่าที่ภรรยาของเขาไปด้วยความคับแค้นใจเธอจึงเลือกปาลูกดอกใส่พระเอกแทนทำให้เขาโกรธเธอมากจึงอุ้มเธอขี่ม้ากลับจวนทันทีเมื่อกลับถึงจวนเขาก็โยนเธอลงบนเตียงทันทีเพื่อจะสำเร็จโทษที่กล้าทำร้ายเขาเพื่อชายคนอื่นรักหมิงเฉียนมากขนาดนั้นเลยหรือเธอจึงตอบว่าใช่ก่อนจะพูดขึ้นว่าในเมื่อมีโอกาสเกิดใหม่แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขเรื่องราวอะไรได้แถมยังถูกเขาใช้เป็นเครื่องมืออีกจึงขอเลือกใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยพ่อและตระกูลสร้างกวนเพื่อความสงบสุขแทนแล้วกันพร้อมจะปิดชีพตนเองแต่พระเอกห้ามเอาไว้ได้ทันอีกทั้งยังขู่เธอด้วยว่าหากเธอคิดทำร้ายตัวเองอีกเขาจะให้ตระกูลสร้างกวนของเธอรับผิดแทนประหาร9 ชั่วโคตรรวมทั้งกองทัพสร้างเจียก็จะทำลายให้พังพินาศย่อยยับไปพร้อมๆกันด้วยทำให้เธอยิ่งตัดพ้อจะตายก็ไม่ได้จะอยู่ก็ทรมานแล้วเธอยังเหลือทางรอดอะไรอีกพระเอกจึงบอกว่าทางรอดเดียวของเธอตอนนี้ก็คือแต่งงานกับเขาเท่านั้นวันต่อมาฮวนเยียนบุตรสาวราชครูศิษย์น้องของพระเอกได้เดินทางมาที่จวนอองเพราะอยากมาเห็นหน้าว่าที่ภรรยาของศิษย์พี่ที่นางนั้นแอบหลงรักมานานว่าหน้าตาจะเป็นยังไงไม่พอนางยังมาหาเรื่องนางเอกให้คัดคัมภีร์ขอพรสำนึกผิดที่ทำให้พระเอกบาดเจ็บเมื่อวานอีกด้วยโดยมีข้อแม้ว่าจะต้องใช้เลือดผสมลงไปในหมึกด้วยแต่รอบนี้นางเอกรู้ทันนางเพราะเมื่อชาติก่อนนางก็เคยเกลียดเธอเหมือนกันและมักหาเรื่องเล่นงานอยู่บ่อยๆรอบนี้เธอจึงเอาตัวรอดได้อย่างสบายและคิดจะเอาคืนให้สะสมด้วยจึงวางแผนนัดให้พระเอกกับฮวนเยียนได้มีโมเมนต์ดีๆต่อกันสักหน่อยเพื่อจะได้เล่นงานไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวแต่เมื่อฮวนเยียนปรากฏตัวในงานเลี้ยงสุราส่วนตัวพระเอกก็รู้ทันแผนการของนางเอกทันทีจึงนำสุราสวรรค์ที่เธอเตรียมเอาไว้ให้ไปให้เธอดื่มด้วยและจากการสั่งสอนเธอที่กล้าจับคู่ให้เขากับหญิงอื่นเพื่อผลักใส่เขาออกไปทำให้นางเอกขอแย่งห้องนอนกับเขาทันทีอ้างว่ายังไม่ได้แต่งงานอย่างเป็นทางการอยู่ห้องเดียวกันจึงไม่เหมาะสมทำให้ชูโม่ที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจึงรู้สึกเห็นใจนายของตนที่พยายามทำเพื่อนางเอกทุกอย่างแต่เธอกลับเข้าใจผิดและเกลียดเขามาตลอดจึงอยากให้พระเอกไว้อธิบายความจริงให้เธอเข้าใจแต่เขาก็ปฏิเสธเพราะให้เธอเข้าใจผิดและเกลียดเขาจะทำให้เธอปลอดภัยมากกว่าต่อมานานอองจากแดนเหนือได้เดินทางมาเข้าเฝ้าฮ่องเต้พร้อมนำยาสมุนไพรสูตรพิเศษมาถวายด้วยฮ่องเต้จึงใช้โอกาสนี้ประกาศให้จัดงานแข่งขันตีลูกกลมโดยให้เหล่าองค์ชายรวมทั้งเหล่าแม่ทัพและผู้บัญชาการเข้าร่วมด้วยเพื่อสร้างความสนุกสนานและสร้างสันติสุขในราชสำนักเพื่อให้ประชาชนเห็นนางเอกจึงขออนุญาตฮ่องเต้เข้าร่วมด้วยเพื่อเป็นตัวแทนของกองทัพซั่งเจียแห่งตระกูลซั่งกวนและเพื่อจะใช้โอกาสนี้แย่งชิงความโดดเด่น
ไม่ให้พระเอกทำผลงานกับฮ่องเต้ได้ซึ่งในการแข่งขันเธอก็ทำได้ดีผลงานโดดเด่นกว่าทุกคนจึงได้รางวัลป้ายอาญาสิทธิ์มังกรที่สามารถใช้เข้าออกวังหลวงได้ตลอดเวลาหลังจากจบการแข่งขันนางเอกก็ออกตามหาหมิงเฉียนเพราะทั้งสองคนได้นัดกันเอาไว้จนบังเอิญไปเห็นพระเอกกำลังพูดคุยอยู่กับนานอองอยู่จึงคิดว่าทั้งสองคนกำลังร่วมมือกันทำบางอย่างอยู่แน่ๆเมื่อพระเอกเดินออกไปแล้วก็มีชายชุดดำ2 คนมาหานานอองเธอจึงจะแอบเข้าไปดูใกล้ๆว่าพวกเขาคุยอะไรกันแต่ดันเหยียบกิ่งไม้หักทำให้พวกเขาไวตัวทันเธอจึงรีบวิ่งหนีทันทีก่อนจะสะดุดล้มจนกลิ้งหัวกระแทกกับก้อนหินจนสลบไปเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก็เจอกับหมิงเฉียนที่พาเธอมาพักอยู่ที่ลานพาจากนั้นเขาก็เล่าให้เธอฟังว่าหลังจากการแข่งขันจบจู่ๆก็มีหน่วยกล้าตายบุกโจมตีงานเลี้ยงแต่โชคดีที่แม่ทัพซั่งกวนพ่อของเธอได้คุมกันฮ่องเต้กลับไปแล้วทุกอย่างจึงคลี่คลายลงได้ก่อนจะถามกับเธอว่าวันนี้เธอเจออะไรมาบ้างเธอจึงบอกว่าเธอเห็นพระเอกและนานอองนัดคุยกันอย่างลับๆและคิดว่าพวกเขาต้องมีแผนการใหญ่ร่วมกันแน่เพราะพ่อของเธอเคยบอกว่านานอองคิดตั้งตนเป็นใหญ่หมิงเฉียนได้ทีจึงว่าเจตนาของพระเอกนั้นชัดเจนมากแถมเขายังมีอำนาจทางการทหารอีกครึ่งอยู่ในมือความทะเยอทะยานที่จะชิงบัลลังก์ของเขานั้นชัดเจนสุดๆนางเอกจึงบอกว่าเธอจะช่วยหมิงเฉียนเปิดโปงพระเอกให้ได้ตกเย็นคืนนั้นหลังจากพระเอกออกจากห้องทำงานไปแล้วนางเอกจึงไปหาหลักฐานที่เขาติดต่อกับนานอองแต่เขากลับเผามันทิ้งไปแล้วเหลือเพียงเศษซากเล็กน้อยเท่านั้นเธอจึงแอบหยิบมันขึ้นมาก่อนพระเอกจะขับเข้ามาในห้องอีกครั้งเห็นเธอทำตัวลับๆล่อๆอยู่ในห้องทำงานของเขาจึงถามว่าเธอหาอะไรอยู่เธอจึงแกล้งบอกว่ามาหาตำราไปอ่านเล่นแต่เขาไม่เชื่อเพราะมันดึกมากแล้วเธอจึงบ่ายเบี่ยงบอกว่าถ้าห่วงมากนักไม่ยืมแล้วก็ได้ก่อนจะรีบกลับห้องไปจากนั้นก็ไปเปิดเศษกระดาษที่เหลืออยู่ดูพบเพียงคำว่าเรือนสาวงามทำให้เธอรู้สึกสงสัยวันต่อมาจึงปลอมตัวเป็นสาวรับใช้เข้าไปในนั้นเพื่อสืบดูจึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วนานอองพยายามนัดพบกับพระเอกเป็นการส่วนตัวมาตลอดแต่ถูกปฏิเสธกลับตลอดเช่นกันทำให้เธอรู้สึกสับสนและยืนมือไปชั่วขณะนานอองเห็นจึงดึงเธอเข้ามานั่งบนตักเขาเธอจึงขัดขืนและจะหนีไปเขาจึงใช้แส้ประจำตัวจับเธอเอาไว้จากนั้นพระเอกก็บุกเข้ามาช่วยเธอเอาไว้และสับนานอองไปฝังเอาไว้ในดินโทษฐานที่กล้าแต่ต้องผู้หญิงของเขาทำให้นางเอกพอใจมากเมื่อกลับไปถึงจวนนางเอกก็ไปนั่งเลือกผู้ที่ร้านค้าเพิ่งนำมาส่งให้ชูโม่ที่นำมันมามอบให้เธอจึงแนะว่าผู้กระบี่ดูเหมาะกับนายของตนมากเพราะเขาชอบใช้กระบี่ยาวนางเอกจึงบอกว่าเธอเลือกไปให้หมิงเฉียนต่างหากเพื่อตอบแทนที่วันก่อนเขาช่วยเธอเอาไว้นอกสนามชูโม่จึงรีบบอกว่าคนที่ช่วยเธอคือพระเอกต่างหากเพราะวันนั้นจู่ๆก็มีนักฆ่าปรากฏกายขึ้นท่านอองจึงให้เขาพาคนติดตามไปช่วยแม่ทัพซั่งกวนส่วนตัวเขาเองก็ออกตามหาเธอเพราะเป็นห่วงจนไปเจอเธอนอนสลบอยู่ข้างโขดหินจากนั้นก็มีนักฆ่าปรากฏตัวขึ้น2 คนเขาจึงเข้าไปจัดการระหว่างนั้นองค์ชาย5หมิงเฉียนที่ไม่รู้มาตั้งแต่ตอนนั้นก็นำตัวเธอออกไปเมื่อพระเอกกลับมาไม่เห็นเธอเขาก็ออกตามหาเธอไปทั่วจนค่ำจนกระทั่งมีคนส่งข่าวว่าเธอกลับจวนอองแล้วเขาถึงได้กลับมาก่อนชูโม่จะพูดต่อว่าเย่เป่ยฉินนายของเขานั้นเป็นคนพูดไม่เก่งแม้จะช่วยเธอเอาไว้ก็ไม่เคยคิดทวงบุญคุณแต่กลับกันองค์ชาย5หมิงเฉียนนั้นช่างเอาหน้าเก่งเหลือเกินทำให้นางเอกรู้สึกสับสนเพราะไม่อยากจะเชื่อชูโม่จึงพูดจี้ใจดำเธอขึ้นไปอีกว่าเธอคงไม่อยากจะเชื่อว่าพระเอกจะเป็นคนดีแบบนั้นส่วนองค์ชาย5จะเป็นคนเลวแบบนั้นเช่นกันใช่ไหมก่อนจะขอตัวออกไปปล่อยให้เธอคิดเอาเองว่าใครกันแน่ที่คอยห่วงใยเธออยู่ตลอดเวลาทำให้นางเอกเมื่อคิดทบทวนถึงเหตุการณ์ต่างๆจึงพบว่าแม้พระเอกจะดูชั่วร้ายมากแต่เขากลับช่วยเธอในช่วงวิกฤตถึง2 ครั้งแล้วจึงรู้สึกสงสัยที่เขาทำแบบนี้เป็นเพราะฐานะของเธอหรืออย่างอื่นกันแน่ตกเย็นวันนั้นเธอจึงจะไปหาเขาที่ห้องจึงบังเอิญได้ยินเขาสั่งชูโม่เอาชุดแต่งงานที่เพิ่งมาส่งไปเผาทิ้งซะว่าเขาเคยเห็นเธอใส่แล้วครั้งหนึ่งและไม่อยากเห็นครั้งที่2ทำให้นางเอกได้ยินก็ตกใจมากเพราะมันคือชุดแต่งงานที่เธอเคยใส่เมื่อชาติก่อนที่เธอจะสิ้นใจและได้โอกาสย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่อีกครั้งจึงคิดว่าหรือความจริงแล้วพระเอกก็ย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่เช่นเดียวกันกับเธอจึงรีบบุกเข้าไปในห้องของเขาทันทีพร้อมถามว่าเขาเคยเห็นเธอใส่ชุดแต่งงานนี้ตอนไหนกันพระเอกจึงบอกว่าเขาเคยเห็นมันในฝันคำตอบนี้เธอพอใจหรือยังทำให้เธอหัวเสียมากจึงรีบเดินหนีไปพร้อมคุ้นคิดไปตลอดทางว่าการที่เธอได้เกิดใหม่นั้นยังเป็นปริศนาที่เธอเองก็หาคำตอบไม่ได้แต่รู้สึกเหมือนพระเอกเองก็ได้เกิดใหม่เช่นกันมากหรือเธอจะแค่เพ้อฝันไปเองเมื่อนางเอกออกไปแล้วพระเอกก็หยิบหัวลูกศรที่นางเอกเคยใช้ยิงเขาในชาติก่อนซึ่งเขาพกติดตัวเอาไว้ตลอดออกมาพร้อมนึกถึงเรื่องในอดีตในตอนที่เขากำลังถูกไล่ล่าจนมุมบาดเจ็บสาหัส
จนต้องไปหลบซ่อนตัวไม่พอยังมีฝูงหมาป่าฝูงหนึ่งไล่ตามอีกแต่โชคดีที่นางเอกในตอนนั้นกำลังออกไปเที่ยวเล่นจึงจัดการพวกมันจนหมดเพื่อช่วยเขาเอาไว้แถมยังมอบลูกอมถุงหนึ่งให้กับเขาด้วยทำให้เขาประทับใจในตัวเธอมากอีกทั้งยังเฝ้าเอาแต่คิดถึงหาอยู่ตลอดจึงสัญญากับตัวเองว่าในเมื่อครั้งนี้เขามีโอกาสได้กลับมาแก้ตัวอีกครั้งจะต้องปกป้องเธอให้ได้แน่จึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อเธอรวมทั้งหาสิ่งที่เธอชอบให้ด้วยทำให้เธอยิ่งสงสัยจึงไปถามเขาให้รู้เรื่องแต่พระเอกก็ไม่แสดงพิรุธออกมาง่ายๆจึงแกล้งบอกเธอไปว่าเรื่องของเธอไม่มีอะไรที่เขาไม่รู้จากนั้นก็มีทหารมาตามให้เขาเข้าวังไปพบฮ่องเต้เพราะตอนนี้นานอองนี้ออกจากกลุ่มมาได้แล้วจึงรีบมาฟ้องฮ่องเต้ใหญ่ว่าถูกพระเอกทำร้ายเพื่อให้ทวงความยุติธรรมจัดการเขาให้พระเอกจึงถูกสอบสวนว่าเขาวางแผนลอบสังหารนานอองจริงหรือไม่เขาจึงรีบปฏิเสธทันทีว่าไม่ได้คิดลอบสังหารแต่จะสังหารเลยต่างหากแต่เพราะเห็นแก่ความดีที่เขาเคยทำให้ราชสำนักจึงแค่ลงโทษสั่งสอนเพราะเขาคิดลวนลามหมวยหยางพระชายาของตนนานอองจึงรีบปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนางเอกที่ถือป้ายอาญาสิทธิ์มังกรตามพระเอกเข้าวังมาจึงรีบมาช่วยเป็นพยานให้เขาบอกว่าเธอถูกนานอองลวนลามจริงโดยเขานั้นใช้แส้ประจำตัวจับเธอมัดเอาไว้พร้อมโชว์รอยแผลให้ฮ่องเต้ดูพระเอกจึงนำแส้ที่เขายึดได้ออกมาด้วยทำให้ฮ่องเต้โกรธนานอองมากจึงสั่งลงโทษด้วยการยึดทอง100,000 ตำลึงและให้เนรเทศไปช่วยอุทกภัยที่ตรงนานทันทีเพื่อเป็นการลงโทษหลังจากจัดการเรื่องของนานอองได้แล้วนางเอกออกมาจากวังมิงเฉียนก็มาดักรอเจอเธออยู่ด้านนอกพร้อมถามเธอว่าทำไมเธอไม่บอกเขาเรื่องที่ถูกนานอองลวนลามเธอจึงบอกว่าเพราะไม่อยากให้เขามายุ่งเกี่ยวด้วยก่อนจะถามเขากลับไปว่าเมื่อวันก่อนที่เขาช่วยเธอเขาเจอคนอื่นอีกไหมเขาจึงบอกว่าไม่มีทำให้เธอเริ่มไม่ไว้ใจเขามิงเฉียนเห็นท่าทางของเธอจึงรีบบอกว่าเขาแค่ได้อยู่กับเธอเรื่องอื่นเขาก็ไม่สนใจพร้อมกำชับให้เธออย่าหลงเชื่อพระเอกเด็ดขาดเธอจึงได้แต่อไปกับเขาก่อนพระเอกจะนั่งรถม้ามารับทั้งสองคนจึงกลับไปด้วยกันพระเอกจึงถามกับนางเอกระหว่างทางว่าทำไมเธอถึงช่วยเขาในวันนี้เธอจึงบอกว่าเธอแค่อยากจัดการคนที่ทำร้ายเธอก็เท่านั้นเขาไม่ต้องคิดเป็นบุญคุณอะไรเขาจึงว่าแต่การที่เธอทำแบบนี้มีแต่จะทำให้ตัวเองเสียหายเธอจึงว่าก็ดีจะได้ใช้เป็นข้ออ้างในการยกเลิกแต่งงานกับเขาไปเลยพระเอกจึงบอกว่าเขาไม่ยอมหรอกเพราะเขาอุตส่าห์ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ได้เธอมาทำให้นางเอกรู้สึกเขินทำตัวไม่ถูกจึงเอาแต่เงียบไปเมื่อกลับไปถึงจวนระหว่างนั่งแต่งตัวอยู่เธอก็หาปิ่นของตัวเองไม่เจอจึงนึกขึ้นได้ว่าพระเอกเคยเอาของเธอไปจึงไปหาที่ห้องทำงานของเขาเดินป้วนเปี้ยนไปมาอยู่รอบๆตัวเขาทำให้เขารู้สึกสงสัยจึงนำปิ่นที่เก็บเอาไว้ออกมาให้เธอพร้อมถามว่าเธอหาสิ่งนี้อยู่หรือไม่เธอจึงตอบว่าใช่ก่อนจะเห็นเขาใช้น้ำเขียนตัวอักษรอยู่จึงถามขึ้นด้วยความสงสัยเขาจึงบอกว่าเขาแค่ลองพูดกันอยู่เท่านั้นแต่เธอไม่เชื่อจึงแอบกลับเข้ามาในตอนที่เขาไม่อยู่อีกครั้งและนำของบางอย่างที่เตรียมมาแอบเทใส่น้ำหมึกของเขาไปเพราะอยากรู้ว่าเขาเขียนจดหมายลับอะไรอยู่จากนั้นพระเอกกับชูโมก็เข้ามาในห้องเพื่อพูดคุยกันทำให้นางเอกกลับออกไปไม่ทันจึงต้องรีบซ่อนตัวอยู่ในตู้ข้างๆก่อนฮวนเย็นจะตามเข้ามาทีหลังนำชาโสมมาให้พระเอกทำให้นางเห็นสีหน้าที่ดูผิดปกติของเขาจึงรู้ว่าเขาถูกผีทำให้ทุกคนต่างตกใจรวมทั้งนางเอกที่ซ่อนอยู่ในตู้ด้วยจึงถูกจับได้ฮวนเย็นจึงคิดว่าเป็นฝีมือของเธอที่วางยาพิษพี่เย่ของตนจึงจะเอาชีวิตของเธอแต่พระเอกขัดขวางเอาไว้ได้ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแน่วๆว่านางเอกเป็นผู้หญิงของเขาใครก็ห้ามแตะส่วนฮวนเย็นก็ให้รู้ฐานะของตัวเองด้วยก่อนจะบอกให้ทุกคนออกจากห้องไปจากนั้นอาการเขาก็ทรุดลงนางเอกจึงพาเขาไปที่ถ้ำกู่หลังเขาเพื่อแช่น้ำสมุนไพรรักษาตัวระหว่างที่รอเขารักษาตัวอยู่นางเอกก็เอาแต่ครุ่นคิดว่าทั้งที่พระเอกเขารู้ว่าเธออยากเอาชีวิตของเขาแต่ทำไมเขาถึงยังช่วยเธออยู่ตลอดเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ก่อนจะได้ยินเสียงนักฆ่ากลุ่มหนึ่งเอะอะอยู่ด้านนอกเธอจึงปลอมตัวออกไปล่อพวกนั้นไปทางอื่นเพื่อช่วยถ่วงเวลาให้พระเอกแต่กลับเกือบพลาดท่าถูกเล่นงานซะเองโชคดีที่พระเอกมาช่วยเอาไว้ได้ทันเธอจึงปลอดภัยหลังจากจัดการนักฆ่าได้หมดทั้งสองคนก็ตรวจสอบดูศพพบว่าเป็นคนของนานอองจึงรู้สึกสงสัยจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาว่าต้องการอะไรกันแน่ถึงได้ตามเอาชีวิตพระเอกขนาดนี้แต่ก่อนที่จะกลับไปเคลียร์เรื่องนี้พระเอกก็อุ้มนางเอกที่ข้อเท้าแพลงจากการต่อสู้เดินออกไปเธอจึงถามเขาด้วยความสงสัยว่าเมื่อสักครู่เขาถูกพิษเล่นงานอาการสาหัสแต่ทำไมแค่เพียงชั่วครู่ถึงได้หายดีแล้วเขาจึงบอกเธอว่าเขามีวิชาพิเศษอยู่เธอจึงถามเขาด้วยความสงสัยถ้าอย่างนั้นเวลาอยู่ในถ้ำเขาก็จะเป็นอมตะหรือ
เขาจึงบอกว่าหากเธอแทงที่หัวใจของเขาเขาก็มองเทงได้เหมือนกันก่อนจะอุ้มพาเธอไปยังสวนด้านหลังจวนที่เขาซ่อนเอาไว้จากโลกภายนอกเพื่อแวะพักทายาที่ข้อเขาให้เธอพร้อมทั้งนวดให้เธอรู้สึกดีขึ้นเธอจึงรู้สึกแปลกใจที่ตัวจริงของพระเอกนั้นช่างอ่อนโยนยิ่งนักผิดกับข่าวลือที่ได้ยินมาก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงว่าเขานั้นทั้งเลือดเย็นป่าเถื่อนโหดร้ายและชอบกดขี่ผู้อื่นทำให้นางเอกก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาเมื่อเธออาการดีขึ้นแล้วทั้งสองคนก็รีบกลับจวนทันทีฮวนเหยียนที่รออยู่อย่างร้อนใจจึงเข้ามาต่อว่านางเอกทันทีเพราะคิดว่าเธอคือคนที่วางยาพิษพี่เย่เป่ยชินของนางเอกจึงเอามะนาวครึ่งซีกที่เธอซ่อนเอาไว้ยัดใส่ปากนางไปก่อนจะบอกว่าหากเธอคิดร่วมมือกับพวกนักฆ่าจริงป่านนี้พระเอกคงเหลือแต่ซากไปแล้วก่อนจะเดินจากไปทำให้ฮวนเหยียนอารมณ์เสียสุดๆที่เล่นงานเธอไม่ได้อีกแล้วตกดึกคืนนั้นชูโม่ได้เข้ามารายงานว่าเขาตรวจพบผู้กันที่พระเอกใช้ในวันนี้มีคนสอดไส้ยัดยาพิษเอาไว้ในนั้นแสดงว่ามีนอนบอนไส้อยู่ในจวนเป็นแน่พระเอกจึงสั่งให้เขาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพื่อไม่ให้ศัตรูไหวตัวทันต่อมาไข่มุกเฉียนคุณประจำราชวงศ์ได้หายไปทำให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายโกลาหลไปทั่วเพราะมีความเชื่อกันว่าหากไข่มุกหายไปแสดงว่าจะเกิดเพศภัยใหญ่ขึ้นบ้านเมืองจะวุ่นวายและเกิดการผลัดเปลี่ยนการปกครองทำให้ฮ่องเต้ร้อนใจมากจึงประกาศให้องค์ชายทุกคนออกตามหาไข่มุกกลับคืนมาให้ได้หากใครทำภารกิจสำเร็จจะแต่งตั้งให้เป็นรัชทายาททันทีเมื่อนางเอกรู้ข่าวเธอจึงนึกถึงเรื่องราวในอดีตและจำได้ว่ามุกเฉียนคุณจะถูกขายทอดในตลาดมืดจึงปลอมตัวออกไปสืบข่าวดูในตอนดึกและบังเอิญเห็นพระเอกทำตัวน่าสงสัยอยู่แถวนั้นจึงรีบตามเขาไปและเข้าไปขัดขวางภารกิจของเขาเพราะคิดว่าเขาจะกำจัดคนร้ายทิ้งทำให้คนร้ายหนีไปได้ไม่พอเธอยังติดกับดักล่วงตกลงไปยังห้องลับใต้ดินอีกทำให้พระเอกต้องตามลงไปช่วยเธอจึงได้โอกาสถามเขาทุกอย่างว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเขาไหมรวมทั้งถามว่าครั้งก่อนตอนที่พ่อของเธอถูกลอบสังหารชิงหนอนกูเขาเป็นคนช่วยพ่อของเธอจากโจรชุดดำใช่หรือไม่พระเอกจึงตอบคำถามทุกอย่างที่เธอสงสัยให้รู้ว่าเขาไม่เคยคิดร้ายต่อราชวงศ์รวมทั้งเธอและพ่อด้วยจากนั้นเธอก็หมดสติสลบไปเพราะถูกควันพิษเล่นงานพระเอกจึงต้องใช้เลือดของตัวเองที่สามารถช่วยแก้พิษได้ช่วยเธอเอาไว้จากนั้นทั้งสองคนก็หาทางหนีออกมาจากห้องใต้ดินได้เมื่อนางเอกอาการดีขึ้นเธอจึงชวนพระเอกออกติดตามหาคนร้ายต่อเขาจึงบอกให้เธอนั่งรออยู่เฉยๆเดี๋ยวคนร้ายก็ผ่านมาเองซึ่งทุกอย่างก็เป็นตามที่เขาคาดการเอาไว้หมดแต่เมื่อคนร้ายถูกจับได้นางก็เสียชีวิตไปทันทีเพราะถูกพิษงูจินหวนเล่นงานเขาหากเพียงแค่ถอนหายใจพิษก็จะเล่นงานจนเสียชีวิตทันทีซึ่งเป็นพิษที่มีแค่ทางแดนเหนือเท่านั้นนางเอกกับพระเอกจึงวางแผนจะจับนานอองให้ได้คาหนังคาเขาทันทีโดยให้นางเอกปลอมตัวเป็นหัวขโมยไปดำยังจุดนัดหมายเพื่อส่งมอบมุกเฉียนกุนให้กับนานอองแต่เมื่อไปถึงเธอกลับบอกเขาว่าเธอทำภารกิจไม่สำเร็จถูกคนจากราชสำนักไล่ตามเกือบเอาชีวิตไม่รอดจึงคิดว่าน่าจะมีคนหลอกใช้พวกเขาอยู่แน่ทางที่ดีเปิดโปงคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เพื่อเอาตัวรอดดีกว่าเพราะหากถูกตามสืบขึ้นมามีแต่จะทำให้พวกเขาเดือดร้อนนานอองจึงเรียกเธอเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงคือใครก่อนจะลงมือจัดการกับเธอแต่พระเอกที่ซุ่มอยู่เร็วกว่าจึงทำให้นานอองถูกจับไม่นานคนร้ายตัวจริงที่บงการอยู่เบื้องหลังก็มาถึงเพื่อมารับไข่มุกกลับไปด้วยตนเองจะได้นำไปขอรับรางวัลกับฮ่องเต้ได้แต่นานอองส่งรหัสลับให้เขารู้ตัวหนีไปได้ก่อนจึงทำให้เขาลอยนวลไปได้เมื่อกลับมาถึงจวนนางเอกก็เอาแต่คุ้นคิดถึงลาดบอสที่เกือบถูกเธอและพระเอกจับได้และรู้สึกสงสัยว่าคนร้ายคนนั้นเหมือนหมิงเฉียนมากเพราะเธอได้ยินเสียงกระดิ่งบนสร้อยข้อมือที่เธอเคยมอบให้กับเขาที่สำคัญมันยังเป็นกระดิ่งที่เธอทำขึ้นมาเป็นพิเศษอีกด้วยเธอไม่มีทางที่จะจำผิดแน่นอนไม่พอเช้าวันต่อมาหมิงเฉียนก็รีบมาหาเธอที่จวนอองแต่เช้าอีกเพื่อมาขอโทษที่ช่วงนี้เขายุ่งกับภารกิจตามหามุกเฉียนคุณจนไม่ได้ออกมาเจอเธอเลยและโชว์แขนของเขาให้นางเอกดูด้วยว่าเขาได้ทำสร้อยข้อมือที่เธอเคยมอบมันให้เขาหายไปแต่ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหนเมื่อรู้ตัวจึงร้อนใจรีบมาบอกเธอให้รู้เรื่องจนต้องไปขอร้องพ่อของเธอให้เขาเป็นตัวแทนมามอบสินเดิมของเธอให้ถึงที่นี่เพื่อจะได้ใช้เป็นข้ออ้างมาพบเธอในครั้งนี้ทำให้นางเอกรู้สึกแปลกใจว่าอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นก่อนพระเอกที่เพิ่งจะกลับมาจะรีบเข้ามาแทรกกลางระหว่างพวกเขามิงเซียนจึงรีบบอกว่าเขาแค่มาเป็นตัวแทนพ่อของนางเอกเพื่อมามอบสินเดิมให้เธอเท่านั้นพร้อมพูดเสียดแทงใจของพระเอกด้วยว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้แต่งงานกับนางเอกแต่ไม่รู้ว่าจะรู้ใจเธอหรือไม่สู้มาแข่งเลือกเครื่องประดับที่จะใช้ในวันแต่งงานดูดีกว่าดูซิว่าใครจะเลือกได้ถูกใจเธอทำให้นางเอกโกรธทั้งสองคนมากที่มาเล่นกับความรู้สึกของเธอจึงเดินหนีไปพ
ระเอกจึงต่อว่าหมิงเฉียนต่อไปไม่ต้องมาเผื่อเครื่องในจวนของเขาอีกเพราะเขาเป็นคนนอกหมิงเฉียนจึงได้แต่นิ่งและกลับไปแต่โดยดีจากนั้นพระเอกก็ตามนางเอกเข้าไปในห้องและแย่งสร้อยข้อมือกระดิ่งของเธอออกมาก่อนจะใส่กำไลที่เขาเลือกมาใหม่ให้กับเธอไปแทนพร้อมกับบอกว่าสร้อยข้อมือนั้นเปรียบเสมือนคำมั่นสัญญาที่เธอกับหมิงเฉียนเคยให้ไว้ต่อกันแต่ในเมื่อวันนี้เขาผิดคำมั่นแล้วจะเก็บไว้ทำไมนางเอกจึงแก้ตัวแทนหมิงเฉียนไปว่าเขาก็แค่ทำมันหายเท่านั้นพระเอกจึงว่าคำพูดของเขาเชื่อถือไม่ได้ที่สุดที่สำคัญตัวตนที่เธอเห็นก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาด้วยพร้อมจะกระชากหน้ากากที่แท้จริงของหมิงเฉียนให้เธอดูด้วยตกตอนเย็นพระเอกจึงยอมให้ฮวนเหยียนเข้าใกล้เพื่อเล่นละครฉากหนึ่งให้นางเอกดูเมื่อฮวนเหยียนออกไปแล้วเขาก็ไปตามนางเอกให้ไปดูละครเด็ดอีกฉากด้วยกันเพราะที่เขาให้นางเข้าใกล้ก็เพื่อเปิดโอกาสให้นางขโมยมุกเฉียนคุณที่เขาเก็บเอาไว้กับตัวไปได้จากนั้นก็แอบตามนางไปว่าคนที่คอยชักใยบงการนางอยู่เบื้องหลังคือใครกันแน่ซึ่งคนนั้นก็คือหมิงเฉียนแต่เขาปิดหน้าเอาไว้ทำให้ไม่เห็นหน้าที่สำคัญเขายังใช้ยาพิษเพื่อคอยบงการฮวนเหยียนอีกด้วยหลังจากได้มุกเฉียนคุณมาหมิงเฉียนก็เข้าไปในถ้ำลับพระเอกกับนางเอกจึงรีบตามไปแต่เมื่อไปถึงกลับเจอเข้ากับองค์ชาย3และองครักษ์ส่วนตัวของหมิงเฉียนอยู่ในนั้นแทนทั้งสองคนจึงถูกจับตัวไปไต่สวนที่ท้องพระโรงทำให้ฮองเต้โกรธมากที่องค์ชาย3กล้านำมุกเฉียนคุณไปทำพิธีสาปแช่งตนในวันเกิดแต่องค์ชาย3ก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าตนถูกใส่ร้ายองครักษ์ของหมิงเฉียนจึงบอกว่าเขาถูกองค์ชาย3ซื้อตัวเพื่อแลกกับเรือนหนัง1พร้อมที่ดินจึงยอมทรยศต่อองค์ชาย5นายของตนเองเพราะไม่อยากติดตามคนไร้อนาคตอย่างเขาจากนั้นก็ปลิดชีพชิ้นใจไปทำให้การสอบสวนจบลงเพียงเท่านั้นเมื่อหลักฐานทุกอย่างต่างชี้มาที่องค์ชาย3เขาจึงถูกตัดสินโทษประหารทันทีเพราะความผิดร้ายแรงใหญ่หลวงแต่พระเอกได้ขอเอาไว้เพราะคิดว่าเรื่องนี้มันมีลับลมคมในอยู่ทำให้องค์ชาย3ถูกปลดเป็นสามัญชนและถูกเนรเทศให้ไปอยู่ชายแดนแทนส่วนหมิงเฉียนก็ถูกลงโทษกักบริเวณเพราะควบคุมดูแลบ่าวข้างกายไม่ดีทำให้พระเอกยิ่งต้องหาทางเปิดโปงเขาให้ได้เพราะนับวันเขายิ่งอำมหิตขึ้นเรื่อยๆถึงขั้นยอมตัดแขนขวาองครักษ์ที่เติบโตกับเขามาตั้งแต่เด็กๆทิ้งเพื่อเอาตัวรอดในครั้งนี้จึงยิ่งรู้สึกเป็นห่วงนางเอกมากขึ้นไปอีกวันต่อมานางเอกกับอาเย่สาวใช้ประจำตัวของเธอได้ไปขอพรที่วัดด้วยกันทำให้เธอเห็นป้ายขอพรที่มีคนเขียนให้เธอแขวนเอาไว้อาเย่จึงจำได้ว่ามันคือลายมือของพระเอกทำให้นางเอกรู้สึกสงสัยจึงหยิบมันติดมือกลับไปด้วยแต่ระหว่างทางบังเอิญได้ยินเขาคุยกับชูโม่พอดีที่ปีนี้เขาเป็นคนเปลี่ยนจากโคมไฟอธิษฐานเป็นป้ายกระดาษแทนเพราะกลัวจะเกิดอันตรายขึ้นได้ทำให้เธอนึกถึงเรื่องในชาติก่อนขึ้นมาที่ตัวเองเคยบาดเจ็บเพราะโคมอธิษฐานทำให้เธอยิ่งสงสัยว่าหรือความจริงเขาจะกลับมาเกิดใหม่เหมือนกับเธอจริงๆจึงวางแผนลองอย่างเชิงเขาดูเพราะเมื่อชาติก่อนหลังจากแขวนโคมไฟอธิษฐานเสร็จเธอถูกฮวนเหยียนเป่ายาสลบใส่และพาไปขังเอาไว้ไม่พอยังข้อเท้าแพลงอีกและตอนนั้นพระเอกก็ไปช่วยเธอเอาไว้เธอจึงแกล้งทำให้เหตุการณ์ซ้ำรอยดูแต่รอบนี้เธอไปด้วยตนเองไม่ได้ถูกฮวนเหยียนเล่นงานแต่อย่างใดจากนั้นก็ให้อาเย่ไปบอกกับพระเอกว่าพัดหลงกับเธอทำให้พระเอกร้อนใจมากจึงรีบไปตามหานางเอกและกลับไปยังห้องเก็บฟืนนั้นทันทีไม่พอเขายังรีบเช็คข้อเท้าของเธออีกต่างหากว่าบาดเจ็บหรือไม่เมื่อเขารู้ว่าถูกเธออย่างเชิงเขาก็รีบหนีไปทันทีนางเอกจึงรีบตามไปและถามเขาให้รู้เรื่องถึงเหตุการณ์ทุกอย่างก่อนหน้านี้ที่เขาสามารถคาดเดาล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำตลอดเป็นเพราะเขากลับชาติมาเกิดใหม่เหมือนเธอใช่หรือไม่แต่เขาปฏิเสธพร้อมบอกว่าเธอเพ้อเจ้อก่อนจะหนีไปทำให้ทั้งสองคนต่างมึนตึงใส่กันอีกรอบสร้างความเจ็บปวดให้ทั้งสองฝ่ายยิ่งนักเมื่อนางเอกเดินลับตาไปแล้วพระเอกก็หันกลับมามองเธออีกครั้งและนึกย้อนถึงเรื่องชาติก่อนที่เขานั้นตกหลุมรักเธอครั้งแรกตอนที่เธอช่วยชีวิตเขาจากนั้นก็ให้ฉูโม่ไปตามสืบว่าเธอคือใครแล้วคอยปกป้องเธออยู่เงียบๆไม่เปิดเผยตัวมาตลอดเพราะรู้ว่าเธอมีคู่มั่นอย่างหมิงเฉียนอยู่แล้วจึงยอมตัดใจและชาตินี้เขาก็ตั้งใจจะปกป้องเธอเช่นกันโดยไม่หวังอะไรตอบแทนจากนั้นเขาก็กลับไปไต่สวนฮวนเหยียนที่จับเธอกลับมาได้เพื่อถามว่าคนที่บงการนางอยู่เบื้องหลังคือใครแต่ฮวนเหยียนก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะเขาไม่เคยเปิดเผยตัวตนกับนางเลยสักครั้งจากนั้นพระเอกก็ให้นางดื่มยาถอนพิษเพื่อรักษาคำสัญญาที่ให้ไว้พ่อของเธอซึ่งเป็นอาจารย์ของเขาในวาระสุดท้ายว่าจะปกป้องเธอให้ปลอดภัยทำให้นางเอกไม่พอใจเพราะ
ราะฮวนเหยียนมีความผิดแอบช่วยศัตรูขโมยมุกเฉียนคุณอยู่แต่พระเอกกลับเก็บนางเอาไว้ข้างกายอีกทำให้สถานการณ์ของพวกเขายิ่งน่าอึดอัดขึ้นไปอีกนางเอกจึงกลับไปอยู่ที่จวนแม่ทัพกับพ่อชั่วคราวหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดคดีเงินปลอมแพร่ไปทั่วเมืองฮ่องเต้จึงได้ให้องค์ชายแต่ละคนร่วมสืบคดีนี้ด้วยหากใครสามารถไขคดีได้ก็จะแต่งตั้งคนคนนั้นให้เป็นรัชทายาทซึ่งพ่อของนางเอกก็ได้ช่วยราชสำนักตามสืบคดีเรื่องนี้ด้วยเช่นกันเธอจึงช่วยพ่อไปตามหาเบาะแสที่หอโคมไฟจึงเห็นนานอองถูกพระเอกรวบตัวจับกุมเอาไว้เพราะหลักฐานทุกอย่างชี้มาที่ตัวเขาเมื่อพระเอกออกไปแล้วนางเอกก็แอบเข้าไปหานานอองพร้อมขู่ให้เขาบอกเธอว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แต่นานอองก็ไม่ยอมบอกจากนั้นก็มีนักฆ่าซุ่มโจมตีเพื่อต้องการกำจัดเขาปิดปากแต่นางเอกได้ช่วยเขาเอาไว้และพาหนีออกมาแต่นานอองกลับซุ่มซ่ามสะดุดขาตัวเองตกบันไดจนสลบไปและเกือบถูกธนูยิงหมิงเฉียนเห็นเธอเข้ามาช่วยนานอองเอาไว้จึงกลัวว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บจึงสั่งคนของตนถอนกำลังกลับไปจากนั้นก็รีบไปหาเธอเพื่อเอาหน้าแต่เธอไม่ไปกับเขาเลือกกลับไปคนเดียวแทนและไปนั่งทำแผลที่ถูกลูกธนูเฉียดจนได้รับบาดเจ็บที่ห้องของตนพระเอกจึงตามเข้าไปช่วยทำแผลให้เธอด้วยจากนั้นเขาก็บอกกับเธอว่าเรื่องที่เธอสงสัยกังวลอยู่ในใจเขาสามารถช่วยเธอคลี่คลายได้หากมันไม่เป็นอย่างที่เธอกังวลจริงถือว่าเขาแพ้และจะไม่ยุ่งกับเธออีกแต่หากเขาชนะต่อไปเธอห้ามสงสัยในตัวเขาอีกและต้องเชื่อใจรวมทั้งเชื่อฟังเขาอย่างไม่มีข้อแม้ด้วยนางเอกจึงตกลงพระเอกจึงให้ชูโม่จัดเตรียมรถม้าพร้อมปล่อยข่าวออกไปว่าเขาจะเคลื่อนย้ายผู้ต้องสงสัยอย่างนานอองทำให้ระหว่างทางนี้นะคะดักซุ่มโจมตีรถม้าเมื่อคนร้ายบุกเข้าไปข้างในได้เขาก็ตกใจที่เห็นนางเอกอยู่ในนั้นก่อนจะรีบดึงสติกลับมาแล้วจัดการกับนานอองแต่ถูกซ้อนแผนเพราะพระเอกได้ปลอมตัวมาแทนนะคะจึงรีบถอนกำลังหนีไปซึ่งเป็นแผนการของพระเอกที่อยากพิสูจน์ให้นางเอกเห็นว่าหมิงเฉียนนั่นแหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังคอยบงการทุกอย่างเธอจะได้ตาสว่างสักทีจากนั้นทั้งสองคนก็ไปหานานอองที่ถูกจับตัวขังเอาไว้ที่จวนและนำเขาไปฝังไว้ในดินอีกรอบเพื่อไต่สวนถึงคนที่อยู่เบื้องหลังเขาอีกครั้งแต่เขาก็ไม่ยอมบอกพระเอกจึงบอกว่าโทษของการทำเงินปลอมนั้นต้องยึดทรัพย์และฆ่าล้างตระกูลเขาคงไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยหรอกใช่ไหมพร้อมนำหน้าไม้อาวุธที่นักฆ่าใช้รอบสังหารปิดปากเขามาให้ดูด้วยนานอองถึงยอมบอกความจริงทุกอย่างเพราะตอนนี้เขาถูกมิงเฉียนทรยศและเขี่ยทิ้งแล้วเพราะเป็นหมากที่ไร้ประโยชน์เมื่อความจริงทุกอย่างปรากฏนางเอกจึงนัดหมิงเฉียนให้ไปเจอเธอที่จุดเดิมเพื่อบอกให้เขารู้ว่าเธอรู้แผนการของเขาหมดแล้วและที่ผ่านมาเขาเพียงแค่แสดงละครตบตาเธอเท่านั้นว่ารักเธอแต่ความจริงแล้วหวังผลประโยชน์จากความสัมพันธ์ของพวกเขามากกว่าแม้หมิงเฉียนจะพยายามแก้ตัวว่าทุกอย่างเป็นแผนของพระเอกที่อยากทำให้พวกเขาแตกแยกกันเธอก็ไม่เชื่อใจเขาอีกแล้วพร้อมขอตัดขาดความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเพียงเท่านี้ทำให้หมิงเฉียนคับแค้นใจมากเขาจึงวางแผนเอาคืนพระเอกให้สะสมวันต่อมาแม่ทัพซั่งกวนพ่อของนางเอกได้หายตัวไปอย่างปริศนาฮ่องเต้จึงสั่งให้ทุกคนระดมกำลังทหารออกติดตามหาเขาทันทีนางเอกจึงขอติดตามพระเอกไปตามหาพ่อของเธอด้วยจนเธอเหนื่อยล้าทำให้พระเอกเป็นห่วงเธอมากเพราะเธอต้องลำบากนอนตากน้ำค้างกลางป่าท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นจึงเร่งออกตามหาเบาะแสแม่ทัพซั่งกวนทั้งคืนไม่ยอมพักผ่อนจนกระทั่งเช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาแล้วจะไปล้างหน้าที่ลำธารใกล้ๆเธอก็ได้จดหมายลับฉบับหนึ่งส่งมาให้แจ้งเบาะแสพ่อของเธอจึงรีบไปหาเจ้าของจดหมายนั้นทันทีซึ่งคือหมิงเฉียนเขาจึงรีบพาเธอไปหาพ่อทำให้เธอเห็นเหตุการณ์สะเทือนใจเข้าเพราะตอนนั้นเป่ยชินกับพ่อของเธอกำลังสู้กันอยู่และก่อนจะสิ้นใจไปต่อหน้าเธอพ่อก็ชี้มาที่พระเอกพร้อมบอกว่าเป็นเขาทำให้นางเอกเสียใจมากจึงหยิบดาบแทงเขาไปทันทีด้วยความโกรธและเสียใจโดยไม่ฟังคำอธิบายอะไรก่อนทั้งสิ้นพระเอกจึงดึงดาบออกมาและแบกเธอกลับจวนไปทันทีพร้อมขอให้เธอฟังเขาอธิบายก่อนเรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดแต่เธอก็ไม่ฟังเขาจึงต้องสะกดจุดให้เธอสลบไปและให้คนเฝ้าเธอเอาไว้อย่าให้ไปไหนแต่นานอองแอบมาช่วยเธอและพากลับไปที่จวนแม่ทัพเมื่อเห็นพระเอกกำลังตรวจสอบศพอยู่เธอก็จะยิงเขาทันทีแต่มีหน่วยกล้าตายบุกเข้ามาพร้อมระเบิดผีชีพซะก่อนเขาจึงรีบเอาตัวบังเธอเอาไว้จากนั้นก็เกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นเมื่อทุกอย่างสงบลงนางเอกก็สิ้นใจไปแล้วทำให้เป่ยชินเสียใจมากจึงรีบอุ้มเธอกลับไปที่ถ้ำหลังเขาเพื่อใช้เลือดเป็นยารักษาฟื้นชีวิตเธอขึ้นมาอีกครั้งพอเขาได้ทำสัญญาเลือดเพื่อแลกกับชีวิตเธอไปแล้ว
จะไม่มีวันยอมให้เธอต้องพบกับจุดจบน่าเวทนาอีกเป็นแน่จากนั้นเขาก็สลบไปย้อนกลับไปเมื่อชาติก่อนในวันที่นางเอกกำลังจะแต่งงานกับหมิงเฉียนตระกูลซั่งกวนถูกฆาตกรรมทั้งโคตรไม่พอฮ่องเต้ยังถูกลอบปลงพระชนม์อีกทำให้พระเอกถูกใส่ร้ายว่าเป็นกบฏเมื่อเขาบุกเข้าไปในงานแต่งหมายจะชิงตัวนางเอกกลับมาด้วยความคับแค้นใจและเข้าใจผิดเธอจึงยิงธนูปักกลางอกเขาทันทีจากนั้นก็กระอักเลือดสิ้นใจไปทำให้พระเอกเสียใจมากจึงรีบวิ่งเข้าไปหาเธอทันทีพร้อมสั่งทหารบทขยี้กบฏตัวจริงอย่างหมิงเฉียนทันทีที่กล้าลองใช้ความเชื่อใจที่นางเอกมีให้เพื่อการใหญ่ของตัวเองจากนั้นพระเอกก็อุ้มนางเอกออกไปจากสนามรบพาร่างไร้วิญญาณของเธอกลับไปที่ส่วนหลังเขาใกล้ๆกับจวนของเขาและตัดสินใจจะปลิดชีพตัวเองเพื่อตามไปอยู่กับเธอแต่ชูโม่เข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันเพราะบอกว่านางเอกยังมีทางรอดอยู่พระเอกจึงพาร่างไร้วิญญาณของเธอไปหาเท้าพิษตามคำบอกของชูโม่แม้การเดินทางจะทั้งอันตรายและลำบากมากมายเขาก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไปถึงสำนักเท้าพิษเขาก็บอกกับพระเอกว่าตนไม่สามารถช่วยเธอได้มีเพียงพระเอกเท่านั้นที่จะช่วยได้คนเดียวหากเขายอมสละชีวิตทดสอบยาพิษนับหมื่นชนิดเพื่อใช้เลือดของเขาหลอมเป็นตัวยาก็จะสามารถช่วยเธอได้พระเอกจึงยอมตกลงไม่พอหลังจากผ่านการทดสอบมาได้เขายังต้องใช้เลือดของตัวเองเลี้ยงราชาพิษกู่ซึ่งเป็นกู่เป็นกูตายเพียงแค่ใช้เลือดของเขาและของนางเอกร่วมกันและใช้ร่างกายรองรับก็จะสามารถช่วยชีวิตอีกคนได้แต่พวกเขามีเวลาจำกัดเพียง3 เดือนเท่านั้นที่จะย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องราวก่อนหน้านี้เมื่อเวลานั้นมาถึงคนหนึ่งต้องเป็นส่วนอีกคนต้องตายไม่สามารถอยู่ร่วมกันทั้งสองคนได้ทำให้เมื่อได้ย้อนกลับมาช่วงเวลา3 เดือนก่อนที่จะเกิดการกบฏขึ้นพระเอกจึงรีบไขคดีเรื่องต่างๆทันทีและตั้งใจจะปกป้องนางเอกให้พ้นจากอันตรายให้ได้ทำให้นางเอกที่ได้รับเลือดจากพระเอกเพื่อช่วยชีวิตเธอจากการถูกระเบิดในครั้งนี้เธอจึงได้เห็นเรื่องราวในอดีตชาติเมื่อก่อนด้วยจึงรู้สึกสับสนว่าเรื่องที่เธอเห็นนั้นมันคือความจริงหรือความฝันกันแน่หลังจากนางเอกฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งเธอก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องพระเอกจึงมาหาเธอที่ห้องพร้อมขอโทษกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอพร้อมขอเวลาให้เขาพิสูจน์ความจริงให้เธอรู้จากนั้นหมิงเซียนก็นำทหารมาหาพระเอกถึงที่จวนเพื่อตามเขาไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้สืบสวนเรื่องคดีพ่อของนางเอกที่ท้องพระโรงด้วยกันนางเอกจึงขอติดตามไปด้วยหมิงเซียนจึงใช้โอกาสนี้จะกำจัดพระเอกให้พ้นทางสักทีเพราะตอนนี้หลักฐานทุกอย่างแน่นหนาแล้วแต่นางเอกที่เริ่มสงสัยในตัวของหมิงเซียนแล้วจึงยอมช่วยพระเอกให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ตัวเองจึงบอกกับฮ่องเต้ไปว่าการตายของพ่อเธอนั้นมีเงื่อนงำน่าสงสัยอยู่มากเธอเองก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกับตาการที่พ่อเธอชี้ไปที่พระเอกก่อนสิ้นใจนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากให้พระเอกเป็นคนช่วยสืบเรื่องนี้ให้ก็ได้ซึ่งฮ่องเต้ก็อนุญาตจึงทำให้หมิงเฉียนไม่พอใจเป็นอย่างมากตกเย็นวันนั้นระหว่างทานข้าวด้วยกันพระเอกจึงเล่าจุดน่าสงสัยเหตุการณ์เสียชีวิตของพ่อนางเอกให้เธอฟังว่าวันนั้นที่เขาไปเจอพ่อของเธอที่เรือนแยกพ่อเธอนั้นเหมือนถูกอะไรบางอย่างควบคุมเอาไว้ซึ่งเขาก็พบหลักฐานบนหน้าอกศพพ่อของเธอว่าถูกพิษกูชนิดหนึ่งเข้าไปแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นชนิดไหนจึงนำมันออกมาให้เธอดูแต่ฮวนเหยียนพรวดพลาดเข้ามาก่อนเขาจึงรีบเก็บมันเอาไว้ฮวนเหยียนจึงบอกทั้งสองคนว่าเธอได้ยินชาวบ้านพูดกันว่าแม่ทัพซังกวนพ่อของนางเอกนั้นเสียชีวิตแบบผิดปกติจึงได้ไปหาข้อมูลตามตำราพิษของพ่อเธอที่เคยเก็บเอาไว้ดูจึงนำมันมามอบให้กับพระเอกเพื่อจะช่วยเขาไขคดีได้พร้อมยื่นมันให้เขาด้วยทำให้ตำราชนแก้วน้ำเขาหกนางจึงรีบช่วยเขาเช็ดพร้อมขอโทษนางเอกจึงหยิบตำราไปและบอกให้พระเอกไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วค่อยตามไปดูกับเธอแต่ระหว่างดูตำราด้วยกันอยู่นั้นพระเอกกับนางเอกก็ถูกพิษบางอย่างเล่นงานเขาทั้งคู่จึงเริ่มระดมจูบกันอย่างบ้าคลั่งจนอารมณ์เตลิดเปิดเปิงแต่ก่อนที่อารมณ์จะเตลิดไปไกลพระเอกก็ได้สติจึงรีบพานางเอกออกและเรียกสติเธอกลับมาทำให้เธอรู้สึกอายจึงรีบกลับห้องไปจากนั้นเขาก็ไปเอาเรื่องฮวนเหยียนที่แอบสลับกูรักกับกูผีหลักฐานที่เขาเก็บมาได้ไปพร้อมต่อว่านางใช้วิธีต่ำช้าเพื่อจะได้ครอบครองเขาแล้วยังกล้าพูดว่าจริงใจกับเขาได้ยังไงทำให้ฮวนเหยียนรู้สึกผิดจึงยอมคืนกูผีให้กับเขาไปจากนั้นพระเอกก็ไล่นางออกจากจวนไปทันทีแม่นางจะอ้างเรื่องคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อของตนเขาก็ไม่สนใจเพราะเขาเคยช่วยชีวิตนางไปแล้วในตอนที่สมรู้ร่วมคิดขโมยมุกเฉียนคุณประจำราชวงศ์แต่เธอก็ยังไม่สำนึกและทำผิดซ้ำซากแค่เขาไม่เอาชีวิตเธอก็ถือว่าได้ทำตามคำสัญญาแล้วฮวนเหยียนจึงได้แต่หน้างอแล้วเดินออกไปเช้าวันต่อมาพระเอกออกไปหาหลักฐานณจุดเกิดเหตุส่วนนางเอกกลับไปที่จวนแม่ทัพเพื่อจะได้เจอหลักฐานอะไรที่พ่อของเธอทิ้งเอาไว้ให้บ้างจึงบังเอิญเห็นจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่ที่โต๊ะทำงานเมื่ออ่านเนื้อความในนั้นเธอก็รีบไปยังสถานที่ที่น่าสงสัยทันที
และได้ยินบุคคลน่าสงสัยกำลังคุยกันอยู่จึงจะเข้าไปดูแต่ถูกพระเอกพาตัวออกไปก่อนเพราะคนร้ายไหวตัวทันไม่พอพวกเขายังระเบิดถ้ำเพื่อทำลายหลักฐานทุกอย่างทิ้งอีกด้วยทำให้พระเอกกับนางเอกไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับมาทั้งสองคนจึงไปจับนานอองฝังดินเป็นรอบที่3เพื่อให้เขาบอกเรื่องทุกอย่างที่รู้มาให้หมดไม่อย่างนั้นก็จะส่งตัวเขาไปที่คุกหลวงทันทีแต่นานอองก็ไม่ยอมบอกพระเอกจึงบอกว่าตนให้เขาอยู่ที่จวนนี้เพื่อรักษาตัวและให้ปากคำไม่ได้มาเป็นแขกดังนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ต่อรองนานอองจึงขอคุยกับนางเอกเป็นการส่วนตัวนานอองจึงสารภาพกับนางเอกก่อนว่าเขาชอบเธอชอบตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอเธอแล้วนางเอกจึงปฏิเสธกลับไปทันทีว่าเธอไม่เคยมีใจให้เขาทำให้เขาอกหักทันทีจากนั้นเขาก็ทำตามสัญญายอมบอกความจริงทุกอย่างเรื่องที่เขาร่วมมือกับหมิงเฉียนโดยพวกเขามีข้อตกลงกันว่าหากเขาช่วยหมิงเฉียนชิงบัลลังก์ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้เขาจะยอมให้นานอองแบ่งแยกดินแดนและตั้งตนเป็นแคว้นใหม่ปกครองตนเองมีกษัตริย์เป็นของตนเองได้และก่อนหน้านี้แม่ทัพซังกวนพ่อของนางเอกช่วงที่ตามสืบคดีเงินปลอมเขาก็ได้ไปเจอความลับที่ถ้ำเหมืองเข้าจึงคิดจะเจรจาเกลี้ยกล่อมให้หมิงเฉียนเปลี่ยนใจแต่หมิงเฉียนที่ถลำลึกแล้วจึงต้องกำจัดเขาทิ้งและใส่ร้ายพระเอกทำให้นางเอกเมื่อรู้ความจริงทุกอย่างจึงเสียใจมากที่เธอเคยหลงรักหมิงเฉียนแต่เขากลับทรยศเธอหวังฐานะของเธอเท่านั้นจึงรู้สึกเสียใจวิ่งกลับไปที่ห้องทันทีไม่พอแม้มีโอกาสได้กลับมาแก้ไขเรื่องราวต่างๆเธอก็ยังไม่สามารถช่วยพ่อของตัวเองได้อยู่ดีแถมยังทำให้เขาตายเร็วขึ้นกว่าเดิมไปอีกพระเอกจึงตามไปปลอบใจเธอจนเธอร้องไห้สลบไปเช้าวันต่อมาพระเอกจึงนำกูผีที่หมิงเฉียนใช้กับพ่อของนางเอกมาให้เธอดูเพราะวางแผนจะให้เขาสารภาพความผิดด้วยตัวเองออกมาให้ได้ตกเย็นวันนั้นในขณะที่หมิงเฉียนนั่งรถม้าออกไปข้างนอกพระเอกจึงได้ซื้อตัวคนขับเอาไว้และให้เขาจอดรถกลางป่าก่อนจะใช้กูผีเล่นงานหมิงเฉียนทำให้เห็นภาพหลอนศพพ่อของนางเอกทำให้เขาตกใจกลัวมากจึงเผลอพูดความจริงทุกอย่างออกมาก่อนจะตั้งสติได้จึงเห็นว่าเป็นพระเอกปลอมตัวมาจึงจะใช้มนต์ดำกำจัดเขานางเอกที่ซ่อนตัวดูเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่จึงรีบเข้ามาขวางเอาไว้ทำให้เธอถูกพลังนั้นเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บสาหัสพระเอกจึงรีบพาเธอกลับไปรักษาทันทีแต่หมอที่มาตรวจก็จนปัญญาที่จะรักษาเธอได้เพราะเป็นพิษชนิดพิเศษที่ยากจะหาพบมีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเธอได้ก็คือต้องใช้วิชาลับรับพิษแทนซึ่งต้องใช้กำลังภายในมหาศาลและต้องทำอย่างระมัดระวังด้วยไม่อย่างนั้นเลือดลมภายในอาจแตกซ่านจนเสียชีวิตหรือไม่ก็อาจพิการไปตลอดชีวิตได้พระเอกจึงไม่รอช้ารีบช่วยนางเอกทันทีเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาและหายดีแล้วเธอจึงไม่เห็นพระเอกคอยป้วนเปี้ยนอยู่ข้างกายจึงรู้สึกสงสัยไม่พอทุกคนยังพยายามปิดบังเธออีกอ้างว่าเขาต้องออกไปหาหลักฐานเพื่อจับกุมหมิงเฉียนจนกระทั่งผ่านไปหลายวันเธอจึงไปคาดคั้นกับชูโม่เขาจะต้องยอมบอกความจริงกับเธอว่าพระเอกรักษาตัวที่รับพิษแทนเธออยู่เธอจึงรีบตามไปหาเขาที่ถ้ำทันทีจนทำให้พระเอกเกือบพังมือทำร้ายเธอเพราะคลุ้มคลั่งที่กำลังภายในแตกซ่านเธอจึงร้องเรียกให้เขาได้สติจากนั้นก็อยู่เฝ้าเขาจนกระทั่งเขารักษาตัวคุมพิษให้สงบได้หลังจากพระเอกอาการดีขึ้นแล้วนางเอกก็สั่งตัดชุดใหม่ให้กับเขาทำให้พระเอกนึกเอะใจขึ้นมาได้ว่าหลักฐานการทำเงินปลอมน่าจะถูกซ่อนไว้ที่ร้านตัดชุดแน่เพราะพวกเขาไม่เคยสงสัยณจุดนั้นที่สำคัญหมิงเฉียนยังเข้าออกที่นั่นบ่อยจึงให้คนบุกไปค้นดูจนกระทั่งได้หลักฐานมาทำให้หมิงเฉียนถูกจับเข้าคุกทันทีเมื่อคนร้ายตัวจริงถูกจับแล้วนางเอกจึงไปเส้นไหว้หลุมศพของพ่อเธอเพื่อบอกความจริงทุกอย่างเพื่อให้พ่อของเธอไปสู่สุคติตกเย็นวันนั้นเธอจึงขอดื่มคารวะพระเอกที่ช่วยไขคดีเรื่องทุกอย่างให้กระจ่างชัดวันต่อมาเมื่อเขาพาเธอไปชมสวนเธอจึงขอบคุณเขาที่2 ชาตินี้เขาอยู่เคียงข้างเธอคอยช่วยเธอมาตลอดทำให้พระเอกตกใจมากที่นางเอกรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วเธอจึงบอกกับเขาไปว่าครั้งก่อนที่เขาถ่ายพิษให้กับเธอจิตเธอได้เข้าไปในจิตของเขาจึงรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วก่อนจะบอกว่าในเมื่อชาติที่แล้วคลาดกันไปชาตินี้ก็ขออย่าได้คลาดกันอีกเลยทำให้พระเอกที่เพิ่งจะรับพิษใหม่เข้าไปเกิดภาพหลอนขึ้นมาเห็นภาพเธอจากเขาไปอีกครั้งจึงปฏิเสธที่จะยอมรับจึงเดินหนีไปเพราะตัวเขานั้นเหลือเวลาอีกไม่มากจึงไม่อยากให้เธอต้องเจ็บปวดจึงพยายามหลบหน้าเธอแต่นางเอกก็ไม่ยอมแพ้ตื้อเขาทุกทางเพื่อให้เขาใจอ่อนสร้างบรรยากาศให้โรแมนติกเพื่อให้เขาเปิดใจยอมรับความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อเธอจนกระทั่งเขาใจอ่อนยอมรับรักเธอเพราะอยากให้เธอมีภาพความทรงจำเกี่ยวกับเขาเต็มไปด้วยความสุขและความสวยงามก่อนที่จะจากกันทำให้นางเอกดีใจมากเมื่อชุดแต่งงานที่เธอสั่งตัดมาถึงเธอจึงรีบสวมมันออกไปให้เขาดูทันทีทั้ง2 คนจึงยิ้มให้กันอย่างมีความสุขก่อนชูโม่จะเข้ามารายงานว่าตอนนี้หมิงเฉียนถูกปล่อยตัวออกมาแล้วหลังจากถูกฮ่องเต้สอบสวนเพราะหลักฐานทุกอย่างที่พวกเขาได้มาก่อนหน้านี้
ถูกตรวจสอบพบว่านานอองเป็นคนปลอมแปลงเอกสารทุกอย่างขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายเขาทำให้ตอนนี้นานอองที่พระเอกได้ปล่อยตัวไปแล้วถูกทหารตามจับไปทั่วบ้านทั่วเมืองไม่นานหลังจากนั้นนานอองก็ถูกมิงเฉียนจับได้เพราะเขาอยากเจอนางเอกอีกครั้งก่อนจะหนีออกนอกเมืองไปจึงหลงกลเขาเข้าพระเอกกับนางเอกจึงรีบตามไปช่วยไม่ให้มิงเฉียนจับตัวเขาไปได้มิงเฉียนจึงนำป้ายคำสั่งของฮ่องเต้ออกมาหากใครกล้าขัดคำสั่งก็เท่ากับเป็นกบฏนานอองจึงถูกควบคุมตัวไปเข้าคุกทันทีโดยที่พระเอกกับนางเอกก็ยากที่จะช่วยได้ทำให้มิงเฉียนได้ความดีความชอบในครั้งนี้จึงได้รับแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาทแต่เพราะไม่มีอำนาจทางการทหารในมือเพื่อจะยึดบัลลังก์มิงเฉียนจึงแซงแนะนำขอให้ฮ่องเต้ไว้ชีวิตนานอองและให้ยึดเพียงที่นาและทรัพย์สินเพื่อเป็นการลงโทษในครั้งนี้ก็พอเพื่อไม่ให้เกิดการนองเลือดขึ้นและให้ส่งตัวกลับไปซึ่งฮ่องเต้ก็เห็นชอบด้วยจากนั้นเขาก็ไปหลอกทหารของนานอองใส่ร้ายพระเอกว่าทุกอย่างเป็นแผนของเขาเพราะอยากชิงบัลลังก์กับตนจึงปลุกระดมให้ทหารไปลักพาตัวนางเอกเพื่อล่อพระเอกให้ออกมาจากขบวนเคลื่อนย้ายแต่พระเอกเดินนำหน้าเขาไปก่อน1 ก้าวจึงทำให้แผนที่มิงเฉียนจะหลอกใช้กองทัพของนานอองเพื่อกบฏล้มเหลวไม่เป็นท่าเพราะพระเอกได้แอบช่วยให้นานอองเดินทางหนีไปก่อนล่วงหน้าแล้วนานอองจึงให้จดหมายเลือดกับเขาไปมอบให้กับองครักษ์ประจำตัวของเขาเพื่อไม่ให้มิงเฉียนหลอกใช้กำลังทหารของเขาได้มิงเฉียนจึงได้แต่เจ็บใจกลับไปส่วนพระเอกเวลาของเขาก็เหลือน้อยลงไปทุกทีจึงต้องรีบจัดการมิงเฉียนถอนรากถอนคนให้สิ้นซากเพื่อจบภารกิจการย้อนเวลากลับชาติมาเกิดใหม่ของเขาในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีให้ได้เมื่อเขาได้เบาะแสการเคลื่อนย้ายอาวุธและเสบียงกองกำลังที่มิงเฉียนซ่อนเอาไว้จึงรีบออกตามจับทันทีแต่เขากลับถูกวางกับดักถูกดักซุ่มโจมตีชูโม่จึงรีบกลับมารายงานให้นางเอกรู้ทำให้เธอร้อนใจมากจึงรีบออกไปตามหาเขาเธอจึงโกรธมิงเฉียนมากในเมื่อเขาทำให้พระเอกต้องตกที่นั่งลำบากเธอจึงจะหาหลักฐานมาเล่นงานเขาให้ได้เพราะถึงแม้จะเป็นการลักลอบตั้งกองทัพยังไงก็ต้องมีบัญชีแน่นอนจึงแอบเข้าไปหาสมุดบัญชีที่ตำหนักของมิงเฉียนซึ่งเขาซ่อนมันไว้ในกล่องลับเมื่อได้สมุดบัญชีมาแล้วเธอก็รีบเพ่นทันทีแต่ดันเจอกับมิงเฉียนระหว่างทางเข้าพอดีเขาจึงถามเธอด้วยความสงสัยว่าเธอเข้ามาหาเขาที่ตำหนักทำไมถึงไม่บอกเขาก่อนเธอจึงรีบบอกว่าตัวเองเสียมารยาทเองหากครั้งหน้ามาจะรายงานเขาก่อนและรีบขอตัวออกไปมิงเฉียนจึงจับเธอเอาไว้เพราะรู้สึกสงสัยและพาเธอไปที่ตำหนักกับเขาด้วยเมื่อเขาเห็นสมุดบัญชีทางการทหารหายไปเขาจึงโกรธเธอมากจากนั้นก็มีทหารเข้ามารายงานเขาว่าพระเอกสามารถหนีจากถ้ำที่พวกเขาวางกับดักเอาไว้ได้แล้วไม่พอยังยึดอาวุธและเสบียงพวกเขาเอาไปได้อีกทำให้มิงเฉียนโกรธมากจึงจับนางเอกเอาไว้และให้คนไปส่งเขาให้พระเอกพร้อมเอาสมุดบัญชีทางการทหารมาแลกกับชีวิตเธอเมื่อพระเอกมาถึงมิงเฉียนก็ใช้อาวุธลับที่เขามีเล่นงานทันทีไม่พอเขายังให้พระเอกลงลายมือชื่อยอมรับว่าเป็นคนทำเรื่องทุกอย่างทั้งหมดด้วยเขาถึงจะยอมปล่อยนางเอกไปทั้งยังบังคับให้นางเอกดูเขาทรมานพระเอกอีกทำให้พระเอกหมดความอดทนระเบิดพลังออกมาและโยนสมุดบัญชีทิ้งไปมิงเฉียนจึงเผลอปล่อยนางเอกเพื่อไปเก็บสมุดพระเอกจึงรีบพานางเอกหนีไปทันทีมิงเฉียนจึงได้แต่คับแค้นใจเพราะถูกพระเอกหลอกเอาสมุดบัญชีปลอมให้ส่วนสมุดบัญชีตัวจริงพระเอกก็ได้ให้ชูโม่นำไปให้ฮ่องเต้แล้วแต่เมื่อชูโม่กลับมาเขาก็รีบมารายงานให้พระเอกรู้ว่าในวังหลวงเกิดเรื่องแล้วเพราะฮ่องเต้จู่ๆก็ทรุดล้มป่วยกระทันหันไม่ได้สติเขาจึงยังไม่ได้มอบสมุดบัญชีให้ไปพระเอกจึงเดาได้ว่าต้องเป็นฝีมือของมิงเฉียนแน่เพราะหากเรื่องยักยอกทรัพย์รวมทั้งรอบซ่องสุมกำลังทหารของเขาถูกเปิดโปงเขาก็จะไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้อีกวันต่อมานางเอกออกไปตลาดเพื่อไปหาซื้อกุญแจขอพรให้กับพระเอกแต่ถูกฮวนเหยียนดักเล่นงานระหว่างทางแต่เพราะเธอเป็นถึงลูกแม่ทัพใหญ่จึงมีฝีมืออยู่ไม่น้อยจึงดักสกัดเอาคืนนางได้ก่อนจะบอกให้นางกลับไปฝึกฝีมือมาใหม่แล้วค่อยมาเล่นงานเธออีกครั้งก็ยังไม่สายฮวนเหยียนจึงบอกให้นางเอกจัดการเธอไปซะหากไม่อย่างนั้นตราบใดที่นางยังมีชีวิตอยู่ก็จะตามรังควานเอาชีวิตนางเอกไม่เลิกแน่นางเอกจึงว่าในเมื่อพระเอกไม่มีใจให้นางก็ควรจะเลิกตามตอแยได้แล้วหากเขามีใจให้นางเธอเองก็คงจะปล่อยมือเช่นกันฮวนเหยียนจึงบอกว่าเธอคงยังไม่รู้สินะว่าเธอกับพระเอกนั้นมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้เพราะเขาได้ฝังกูเป็นกูตายลงบนตัวร่วมกันกับเธอเมื่อถึงเวลาพวกเขาคนใดคนหนึ่งต้องจากไปและที่นางรู้เรื่องนี้ก็คือตอนที่กลับไปเยี่ยมอาจารย์ปู่จึงได้รู้ว่าพญากูที่อาจารย์เลี้ยงเอาไว้ถูกนำมาใช้เพื่อเหตุผลบางอย่างที่สำคัญมันยังพลิกวันเวลาและดาวเดือนได้อีกด้วยและที่พระเอกทำแบบนี้ก็เพื่อจะปกป้องนางเอกให้ปลอดภัยพร้อมที่จะตายแทนเธอทำให้นางเอกได้ฟังก็รู้สึกเศร้าใจจึงรีบกลับจวนไปทันทีและไปค้นดูห้องลับของเขาจึงเห็นนาฬิกาทรายที่เขาใช้นับเวลาถอยหลังอยู่ในนั้นพร้อมกับจดหมายที่เตรียมมอบให้เธอ1 ฉบับและป้ายวิญญาณของเขาทำให้นางเอกได้เห็นก็เสียใจมากจึง
จึงกอดป้ายวิญญาณของเขาเอาไว้และร้องไห้ออกมาอย่างหนักเมื่อรู้ความจริงทุกอย่างจากนั้นนางเอกก็พาฮวนเหยียนกลับเข้ามาในจวนทำให้พระเอกเห็นก็ไม่พอใจมากเธอจึงรีบบอกกับเขาไปว่าวันนี้เธอไปเดินเล่นในตลาดเห็นพวกผู้ชายหลายคนกำลังหัวเราะเยาะนางอยู่จึงพานางกลับมาด้วยเพราะไม่ว่ายังไงนางก็เป็นถึงบุตรสาวเพียงคนเดียวของราชครูที่เคยเป็นอาจารย์ของเขามาก่อนจึงไม่อาจนิ่งดูได้พระเอกจึงยอมตามใจนางเอกให้ฮวนเหยียนกลับเข้ามาอยู่ในจวนได้แต่ห้ามนางก่อเรื่องอีกเป็นอันเด็ดขาดตกเย็นวันนั้นนางเอกพาพระเอกไปขุดเหล้าดอกท้อที่เธอทำไว้กับพ่อแล้วไปนั่งดื่มด้วยกันจนกระทั่งทั้งคู่เมาไม้จากนั้นก็จูบกันอย่างดูดดื่มก่อนภาพจะตัดไปเช้าวันต่อมาเมื่อพระเอกตื่นขึ้นมาก็พบว่าเขาได้นอนอยู่บนเตียงกับฮวนเหยียนแล้วจึงตกใจมากฮวนเหยียนจึงบอกกับเขาไปว่าเมื่อคืนเขาเมามากไม่พอยังลากตนขึ้นเตียงกับเขาอีกลืมไปหมดแล้วอย่างนั้นหรือทำให้นางเอกที่ยกชามาให้เขายามเช้าเห็นภาพบาดตาบาดใจเขาจึงทำถ้วยชาร่วงแตกกระจายและวิ่งหนีไปพระเอกจึงรีบตามเธอไปทันทีนางเอกจึงข่มขู่เขาเอาไว้ห้ามเขาเข้าใกล้เธอเด็ดขาดไม่พอยังโยนชุดแต่งงานทิ้งไปอีกพร้อมขอตัดขาดความสัมพันธ์กับเขาต่อไปไม่ขอข้องแวะกันอีกจากนั้นก็หนีออกจากจวนไปพระเอกจึงตามหาเธอไปทั่วซึ่งความจริงแล้วทุกอย่างคือแผนการของนางเอกทั้งหมดและคนที่ขึ้นเตียงกับพระเอกจริงๆแล้วก็คือนางเอกนั่นแหละแต่เมื่อเขาหมดแรงหลับไปเธอก็ให้ฮวนเหยียนแกล้งไปนอนข้างๆเพื่อใช้เป็นข้ออ้างที่เธอจะได้ไปจากเขาเพราะไม่อยากให้พระเอกต้องเสียสละทำอะไรเพื่อเธออีกแล้วในเมื่อเขาเคยตายเพื่อช่วยเธอไปครั้งหนึ่งแล้วเธอจะไม่ยอมให้มันมีครั้งที่2อีกเป็นแน่นอนจากนั้นเธอก็ไปนั่งดื่มเหล้าย้อมใจที่ดาดฟ้าโรงเตี้ยมแห่งหนึ่งระบายความอัดอั้นตันใจที่มีทำให้หมิงเฉียนที่ผ่านมาแถวนั้นพอดีเห็นเธอเข้าจึงแวะเข้าไปหาเห็นเธอนั่งดื่มจนเมามาอยู่จึงเข้าไปห้ามเอาไว้และอาสาจะไปส่งเธอที่บ้านด้วยเธอจึงเรียกเขาว่าเย่เป่ยชินทั้งยังห้ามมายุ่งกับตนอีกก่อนจะว่าเธอไม่มีทางมอบป้ายคำสั่งทหารให้เขาแน่นอนอย่าได้มาหลอกถามเธอแกล้งทำดีกับเธอเลยหมิงเฉียนจึงบอกว่าเขาไม่ใช่พระเอกทำให้เธอถึงได้สติจึงรีบถอยห่างออกจากเขาทันทีเขาจึงบอกกับเธอว่าระหว่างเธอและเขานั้นมีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่มากมายแต่ความจริงใจที่เขามอบให้เธอนั้นคือเรื่องจริงถ้าเขาโกหกก็ขอให้ฟ้าผ่าตายนายเอกจึงรีบเอามือยกข้ามเขาเอาไว้อย่าได้พูดเลวร้ายหมิงเซียนจึงคิดว่าเธอมีใจให้เขาอยู่จึงขอเริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้งแต่เธอปฏิเสธเพราะยังมีสัญญามั่นหมายกับพระเอกอยู่หมิงเซียนจึงบอกว่าตอนนี้เขาได้รับหน้าที่ดูแลบ้านเมืองแทนฮ่องเต้ที่ป่วยหนักแล้วดังนั้นเขาสามารถยกเลิกคำสั่งสมรสพระราชทานระหว่างเธอกับพระเอกได้เพราะเขาทำผิดต่อเธอก่อนและเขาจะให้เร่งราชองค์การประกาศยกเลิกในวันพรุ่งนี้ทันทีนางเอกจึงยอมกลับไปกับเขาแต่พระเอกขี่ออกตามหานางเอกไปทั่วมาขวางเอาไว้ได้ทันหมิงเฉียนจึงสั่งให้จับตายเขาทันทีพร้อมจะยิงธนูปิดชีพพระเอกด้วยตนเองนางเอกจึงร้องห้ามเขาเอาไว้และขอเป็นคนยิงเองทำให้ทั้งสองคนต่างปวดใจกันทั้งคู่จนพระเอกกระอักเลือดและล้มลงไปหมิงเฉียนจึงให้คนรีบนำศพเขาไปทิ้งที่สุสานและญาติและเผาทันทีนางเอกจึงหาข้ออ้างแวะกลับมาจวนแม่ทัพก่อนเพื่อแอบตามไปช่วยพระเอกแต่ก็สายไปเสียแล้วเมื่อร่างของเขาถูกเผามอดไหม้ไปจนหมดเธอจึงร้องไห้เสียใจออกมาอย่างหนักก่อนจะสลบไปหมิงเฉียนที่แอบตามเธอมาจึงได้แต่แค้นใจและอุ้มพาเธอกลับมาเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาจึงตั้งใจจะกำจัดหมิงเฉียนให้ได้เพื่อแก้แค้นให้พระเอกหากเธอสำเร็จแล้วก็จะรีบตามเขาไปทันทีเธอจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาเชื่อใจเธอและมันก็ได้ผลเพราะหมิงเฉียนเองก็อยากได้ใจเธอกลับมาเช่นกันจึงจะแต่งตั้งเธอเป็นพระชายาเพื่อแสดงความจริงใจที่มีต่อเธอตกเย็นนางเอกจึงจัดเตรียมทำกับข้าวและขนมเพื่อเป็นการขอบคุณเขาและแอบใส่ยาพิษลงในเหล้ากุ้ยฮวาแต่หมิงเฉียนไว้ตัวทันเพราะปกตินางเอกไม่เคยชอบใส่ชุดเกราะเพราะเคยบอกว่ามันยุ่งยากแต่วันนี้เธอกลับหยิบมันขึ้นมาใส่และแต่งเต็มยศเพราะอะไรกันทำให้นางเอกเป็นกังวลว่าแผนของเธอคงถูกเขาจับได้แล้วแต่แล้วจู่ๆประตูห้องก็ถูกเปิดออกทำลายบรรยากาศตึงเครียดลงเมื่อมีทหารเข้ามารายงานว่าจอมเวทที่หมิงเฉียนได้เชิญมานั้นเดินทางมาถึงวังหลวงแล้วเพื่อให้เขามาช่วยรักษาอาการป่วยของฮ่องเต้ให้เพราะตอนนี้ไม่มีหมอคนไหนหาวิธีรักษาอาการป่วยประหลาดของฮ่องเต้ได้ซึ่งความจริงแล้วนักเวทคนนี้ก็คือพระเอกสวมรอยปลอมตัวมาเพื่อช่วยฮ่องเต้และนางเอกให้พ้นภัยเพราะหมิงเฉียนได้แอบวางแผนจ้างวานนักเวทคนหนึ่งเพื่อมาลอบสังหารฮ่องเต้เพื่อไม่ให้ทุกคนสงสัยในตัวเขาเมื่อพระเอกสืบรู้ความจริงเรื่องนี้จึงชิงลงมือจัดการนักเวทก่อนและสวมรอยมาแทนเมื่อนางเอกรู้ความจริงจึงดีใจมาก
เพราะเขาพยายามกันเธอให้ออกจากอันตรายและช่วยเธอในยามคับขันหลายครั้งไม่พอเธอยังเห็นจี้ลูกศรที่เขามักพกติดตัวเอาไว้ตลอดด้วยจึงยิ่งมั่นใจว่าเป็นพระเอกแน่นอนแต่ไม่นานหลังจากนั้นที่เขาปลอมเป็นจอมเวทเพื่อรักษาฮองเต้ทำให้ฮองเต้มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆทำให้หมิงเฉียนไม่พอใจจึงคิดจะกำจัดเขาให้พ้นทางที่ทำให้แผนการของตนล่าช้าการได้ขึ้นของราชของเขายิ่งช้าขึ้นไปอีกนางเอกที่บังเอิญได้ยินหมิงเฉียนวางแผนจะกำจัดพระเอกในคาบจอมเวทจึงจัดงานเลี้ยงน้ำชาขึ้นเพื่อแอบวางยาพิษในอาหารและเครื่องดื่มแต่พระเอกไหวตัวทันจึงอ้างรู้สึกไม่ค่อยสบายขอตัวไปพักผ่อนทำให้หมิงเฉียนอารมณ์เสียจึงจะเปลี่ยนจัดการเขาที่เผลอแทนนางเอกจึงยิงธนูช่วยเอาไว้สร้างสถานการณ์ให้วุ่นวายทำเหมือนมีคนร้ายบุกเข้ามาหวังสังหารองค์รัชทายาทพระเอกจึงรีบผสมโรงทันทีสั่งทหารรีบคุ้มกันองค์รัชทายาทและรีบชิ่งหนีกลับห้องไปซึ่งนางเอกได้ไปดักรอเจอเขาที่ห้องและพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขายอมรับกับเธอว่าเขาคือพระเอกจนเขาใจอ่อนยอมบอกความจริงทุกอย่างว่าเขารู้ว่าเธอตั้งใจแกล้งตัดขาดความสัมพันธ์กับเขาให้ฮวนเหยียนร่วมแสดงละครด้วยก็เพราะต้องการช่วยเขาเอาไว้เมื่อเขารู้ความจริงในวันนั้นจึงรีบไปตามหาเธอแต่ช้ากว่าหมิงเหยียนไปก้าวเดียวและในตอนที่เธอยิงเขาเธอไม่ได้ยิงจุดสำคัญจึงทำให้เขาบาดเจ็บเท่านั้นเขาจึงใช้โอกาสนี้แกล้งตายแล้วสวมรอยเป็นนักเวทที่เขาตามสืบมาได้ว่าหมิงเฉียนจะให้นักเวทคนนั้นมาช่วยลอบปงพระชนฮ่องเต้โดยสร้างฉากบังหน้าแซงทำเป็นเชิญมารักษาพร้อมบอกให้นางเอกรู้ด้วยว่าที่ฮ่องเต้ล้มป่วยอย่างปริศนาแท้จริงแล้วหมิงเฉียนฝังเข็มหักวิญญาณไว้ในร่างกายแถมรอบๆตำหนักบรรทมเขายังวางด่านกับดักไว้อีกด้วยหากบุกเข้าไปช่วยโดยพละการมีแต่จะทำให้เกิดอันตรายกับฮ่องเต้ดังนั้นแผนการของเขาคือต้องการช่วยฮ่องเต้ก่อนถึงจะสามารถกำจัดหมิงเฉียนได้นางเอกจึงจะร่วมมือกับเขาด้วยส่วนด้านหมิงเฉียนหลังจากจัดการสถานการณ์วุ่นวายได้เขาก็ให้คนตามหาตัวจอมเวทให้พบเพื่อจะได้กำจัดเขาทิ้งจนกระทั่งทหารเข้ามารายงานว่าพบศพของจอมเวทตัวจริงคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วและจอมเวทที่เห็นอยู่ปัจจุบันน่าจะมีคนสวมรอยมาทำให้หมิงเฉียนเดาได้ว่าคนที่ปลอมตัวมาต้องเป็นพระเอกแน่นอนเพราะเขามักคอยหาทางปกป้องนางเอกอยู่บ่อยๆจึงโกรธมากที่ศัตรูอยู่ใกล้ตัวแต่เขากลับเพิ่งจะรู้จึงให้คนจับตาดูทั้งสองคนเอาไว้อย่างใกล้ชิดหากพบความผิดปกติให้จัดการทันทีจากนั้นก็เร่งจัดพิธีแต่งงานทันทีเพื่อยังเชิงนางเอกและพระเอกว่าทั้งสองคนจะทำยังไงต่อไปนางเอกจึงเดาได้ทันทีว่าหมิงเฉียนต้องรู้ความจริงแล้วแน่แต่เพราะไม่อยากให้แผนของพระเอกพังเธอจึงต้องยอมทนกล้ามกลืนฝืนใจแต่งงานกับหมิงเฉียนอย่างเลี่ยงไม่ได้ทำให้พระเอกต้องยอมเปิดเผยตัวออกมาเพื่อมาชิงนางเอกไปซึ่งเข้าทางของหมิงเฉียนพอดีเพราะเขาต้องการล่อให้พระเอกออกมาติดกับจากนั้นก็ส่งหน่วยกล้าตายของเขาปลอมเป็นองครักษ์เหี่ยวของพระเอกเพื่อลอบสังหารฮ่องเต้และโยนความผิดให้เขาเมื่อพระเอกปรากฏตัวชิงเจ้าสาวทุกอย่างจึงเข้าทางหมิงเฉียนพอดีเขาจึงสั่งให้กองทัพซั่งเจียจับตัวพระเอกเอาไว้พระเอกจึงใช้แป้คำสั่งกองทัพที่ฮ่องเต้พระราชทานให้กับพ่อนางเอกออกคำสั่งทันทีเหล่าทหารจึงฟังคำสั่งของเขาและมุ่งหน้าเข้าไปจับตัวหมิงเฉียนโจรกบฏตัวจริงแทนไม่พอพระเอกยังให้ชูโม่ซ่อนตัวอยู่ที่ตำหนักของฮ่องเต้เพื่อรอให้คนของหมิงเฉียนปิดกลไกรอบๆห้องบรรทมจากนั้นค่อยออกมาจัดการกับเขาและช่วยฮ่องเต้ออกมาเมื่อแผนการทุกอย่างพังหมิงเฉียนจึงจับนางเอกเป็นตัวประกันเพื่อเป็นโล่กำบังให้ตัวเองก่อนจะหลบหนีไปหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ไปช่วยฮ่องเต้เขาได้ใช้พลังของตนเองนำเข็มหักวิญญาณที่ฝังอยู่ในตัวของฮ่องเต้ออกมาทำให้ฮ่องเต้ฟื้นได้สติขึ้นมาเมื่อรู้ความจริงทุกอย่างถึงสิ่งที่ลูกชายของตัวเองได้ทำลงไปก็ทำให้ฮ่องเต้เสียใจมากจึงประกาศจับตัวหมิงเฉียนมาลงโทษทันทีพร้อมจะมอบรางวัลให้อย่างงามจากนั้นก็แต่งตั้งให้พระเอกขึ้นเป็นรัชทายาทเพราะเขาเหมาะสมที่สุดเพราะรู้ตัวดีว่าจะอยู่ได้อีกไม่นานเพราะร่างกายของตนนั้นได้รับความเสียหายหลายส่วนและหลังจากนั้นไม่นานฮ่องเต้ก็สิ้นพระชนม์พระเอกจึงได้ขึ้นนั่งบัลลังก์เป็นกษัตริย์คนต่อไปหลังจากพระเอกได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้เขาก็ทำงานวางแผนอย่างหนักเพื่อจัดการสะสางงานในราชสำนักให้เรียบร้อยรวมทั้งคัดเลือกรัชทายาทคนต่อไปด้วยเพราะตัวเองนั้นเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วพร้อมเร่งหาตัวหมิงเฉียนเพื่อนำตัวกลับมารับโทษให้ทันก่อนที่จะหมดเวลาด้วยแต่ไม่ว่าจะหายังไงก็ไม่พบร่องรอยเขาสักทีจนกระทั่งนางเอกนำป้ายคำสั่งกองทัพมาคืนให้กับพระเอกเธอจึงคิดวิธีล่อหมิงเฉียนออกจากที่ซ่อนได้จึงพานางเอกไปเส้นไหว้หนุ่มศพพ่อของเธอในเช้าวันต่อมาเพราะรู้ว่าหมิงเฉียนจะต้องให้คนแอบติดตามดูความเคลื่อนไหวของพวกเขาแน่นางเอกจึงบอกกับป้ายวิญญาณของพ่อเธอไปว่าตอนนี้บ้านเมืองสงบสุขแล้วจนกบฏหมิงเฉียนถูกเปิดโปงความชั่วที่ก่อไว้หมดแล้วตอนนี้พระเอกดูแลปกครองบ้านเมืองอยู่เธอจึงมาบอกพ่อให้รับรู้ว่าหากเขาเป็นคนที่คู่ควรและเหมาะสมจริงๆเธอจะมอบป้ายคำสั่งทหารให้กับเขาจากนั้นก็เปิดช่องลับใต้ป้ายวิญญาณออกมาและนำกล่องเก็บป้ายคำสั่งทหารซ่อนเอาไว้ในนั้นจากนั้นก็กลับไป
เมื่อทุกคนกลับไปกันหมดแล้วมิงเฉียนจึงออกมาจากที่ซ่อนเพื่อขโมยป้ายคำสั่งทหารพระเอกกับนางเอกจึงพาทหารออกมาจากที่ซ่อนเพื่อล้อมจับเขามิงเฉียนจึงระเบิดพลังวิชาลับที่เขาแอบฝึกมานานออกมาและหนีไปได้อีกครั้งวันต่อมานานอองได้เดินทางกลับมาเพื่อแสดงคำอวยพรแก่พระเอกที่ได้ขึ้นครองราชย์พอเขาได้รับการอภัยโทษจึงสามารถกลับมาได้อีกครั้งซึ่งเป็นตัวแทนแดนเหนือมาเพื่อมาร่วมอวยพรในครั้งนี้รวมทั้งยังมอบพญาผึ้งหายากเพื่อเป็นเครื่องบรรณาการแสดงถึงความจงรักภักดีเป็นอันหนึ่งเดียวกันพระเอกจึงให้เขาขอรางวัลได้1 อย่างเพื่อเป็นการตอบแทนนานอองจึงขอให้พระเอกคืนที่ดินที่เคยถูกยึดไปก่อนหน้านี้คืนให้กับตระกูลของตนพระเอกจึงปฏิเสธเพราะความผิดก็คือความผิดความชอบก็ส่วนความชอบแต่หาก10 ปีตระกูลของเขาซื่อตรงต่อราชวงศ์ไม่บกพร่องที่ดินทุกผืนก็จะคืนให้กับเขาแน่นอนนานอองจึงเปลี่ยนขอพระราชทานสมรสกับนางเอกแทนทำให้พระเอกไม่พอใจมากส่วนนางเอกก็รู้สึกอึดอัดใจอาเย่จึงขออาสาแต่งงานกับนานอองแทนนางเอกพระเอกจึงแต่งตั้งให้นางเป็นท่านหญิงเพื่อจะได้มียศเหมาะสมกับนานอองแต่เมื่อถึงวันเดินทางกลับแดนเหนือนางเอกก็สลับตัวกับอาเย่ออกเดินทางไปกับเขาแทนเพราะไม่อยากให้พระเอกต้องคอยเป็นกังวลเรื่องเธอเพราะเหล่าขุนนางต่างไม่ชอบใจที่เธอคอยอยู่ข้างกายเขาเพราะเธอเคยอยู่ข้างกายมิงเฉียนมาก่อนจึงมักทำให้พระเอกลำบากใจเธอจึงเลือกที่จะจากมาแต่เมื่อออกมาจากเมืองหลวงได้ไม่นานอองแวะพักขบวนระหว่างทางเธอก็บังเอิญได้ยินองครักษ์ประจำตัวของเขาพูดถึงแผนการระเบิดวังหลวงขึ้นทำให้ทั้งนางเอกและนานอองไม่พอใจเพราะเขาเองก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ด้วยจึงจะพานางเอกกลับไปช่วยพระเอกแต่ก็สายไปแล้วเพราะคนขององครักษ์ได้ลงมือจุดชนวนระเบิดไปแล้วแต่ระเบิดที่ว่ากลับกลายเป็นผู้ดอกไม้ไฟแทนจากนั้นพระเอกก็ปรากฏตัวออกมาทำให้นางเอกดีใจมากเพราะพระเอกให้ชูโม่แอบติดตามความเคลื่อนไหวขององครักษ์ประจำตัวของนานอองอยู่ตลอดจึงสามารถสกัดหายนะครั้งนี้ได้ระหว่างที่กำลังคุยกันเรื่องระเบิดอยู่จู่ๆก็มีนักฆ่าโผล่ออกมาซึ่งเป็นคนของมิงเฉียนทำให้สถานการณ์วุ่นวายมากนางเอกเกือบโดนลูกหลงไปด้วยนานอองจึงใช้ตัวเองเป็นโล่กำบังให้เธอทำให้เขาได้รับบาดเจ็บหนักเขาจึงขอโทษที่ทำตามที่รับปากเธอไม่ได้แล้วว่าจะพาไปใช้ชีวิตที่สงบสุขที่แดนเหนือด้วยกันพร้อมมอบปิ่นที่เขาพกติดตัวเอาไว้ตลอดตั้งใจจะมอบให้เธอมานานแล้วเอาออกมาให้เธอด้วยและก่อนจะสิ้นใจไปเขาได้ขอร้องให้พระเอกส่งร่างของเขากลับบ้านเกิดด้วยพระเอกถึงรับปากพร้อมบอกว่าสัญญาที่ให้ไว้ว่าจะคืนที่ดินให้กับตระกูลของเขานั้นเขาจะไม่ลืมเด็ดขาดจากนั้นนานอองก็สิ้นใจไปหลังจากเหตุการณ์ลอบสังหารในครั้งนี้ของมิงเฉียนพังเขาก็กลับไปหลบซ่อนตัวอีกครั้งนางเอกที่สูญเสียเพื่อนที่ดีไปอีกคนจึงรู้สึกเศร้าใจพระเอกจึงเข้ามาปลอบใจเธอพร้อมบอกว่าชะตากรรมของพวกเขา1 ชีวิตแลกชีวิตนั้นตอนนี้มีทางแก้ไขแล้วทำให้เธอถึงยิ้มดีใจออกมาได้อีกครั้งด้วยความดีใจจากนั้นพระเอกก็พานางเอกไปหาเท่าพีชที่เคยช่วยเขากับนางเอกในครั้งก่อนเพื่อให้เขานำกูเป็นกูไตออกจากร่างให้ซึ่งต้องใช้เลือดของทั้ง2 คนเป็นตัวยาด้วยระหว่างทำพิธีนางเอกจึงสลบไปฟื้นอีกทีก็กลับมาอยู่ที่ห้องของตัวเองแล้วพระเอกจึงบอกกับเธอว่าตอนนี้พวกเขาสามารถอยู่ด้วยกันตลอดไปได้แล้วทำให้เธอดีใจมากแต่ความจริงแล้วพระเอกแค่ทำให้เธอสบายใจจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเขาและคิดจะเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อให้เขารอดอีกเพราะตอนนี้เขาสะสางราชกิจสำเร็จไปเกินครึ่งแล้วผู้สืบทอดบัลลังก์ก็พร้อมแล้วเวลาที่มีก็ใกล้เข้ามาเต็มทีจึงต้องทำทุกอย่างให้รอบคอบจึงจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมเมื่อเขาจากไปจะได้ไม่กังวลแต่ในที่สุดเท่าพิษก็สามารถคิดค้นวิธีทำลายกูเป็นกูตายได้จริงๆฮวนเหยียนที่แวะมาเยี่ยมอาจารย์ปู่ของเธอพอดีเมื่อรู้ข่าวจึงปิดชีพเขาทันทีเพื่อไม่ให้พระเอกรู้เรื่องนี้เพราะไม่อยากให้นางเอกสมหวังได้ครองคู่กับเขาวันต่อมาฮวนเหยียนจึงแอบเข้าจวนไปหานางเอกในตอนที่พระเอกไม่อยู่ออกไปตามจับมิงเฉียนเพราะมีเบาะแสเขาปรากฏตัวขึ้นในวังหลวงเป็นระยะเพื่อบอกความจริงให้นางเอกรู้ว่าเธอกับพระเอกยังไม่ได้แก้พิษกูเป็นกูตายจริงๆและวิธีที่จะช่วยให้เขารอดก็คือเธอต้องตายเท่านั้นและชิงลงมือทันทีแต่ฝีมือของนางก็ยังสู้นางเอกไม่ได้อยู่ดีจึงถูกนางเอกจับตัวเอาไว้และต่อว่านางด้วยที่เป็นถึงบุตรสาวของราชครูคนก่อนแต่กลับสมรู้ร่วมคิดกับกบฏอย่างมิงเฉียนคงไม่พบกับจุดจบที่ดีแน่ฮวนเหยียนจึงบอกว่านางไม่ได้สนใจมิงเฉียนหรอกนางแค่สนใจว่าใครช่วยกำจัดนางเอกได้ก็เท่านั้นนางเอกจึงขู่ฮวนเหยียนให้บอกแผนการของมิงเฉียนทันทีว่าเขาล่อพระเอกไปติดกับที่ไหนซึ่งตอนนี้พระเอกกำลังถูกมิงเฉียนเล่นยาใส่เพราะพิษในตัวของพระเอกกำเริบจนควบคุมจะไม่อยู่แล้วยิ่งถูกยาพิษของมิงเฉียนกระตุ้นเข้าไปอีกเขาจึงเริ่มคลุ้มคลั่งและเห็นภาพหลอนจนคิดว่าตัวเองลงมือทำร้ายนางเอกจึงเสียใจมากทำให้พลังในตัวเขาแตกซ่านคุมไม่อยู่
นางเอกที่ลากฮวนเหยียนให้มากับเธอที่สวนหลังจวนด้วยจึงมาเห็นสภาพคุ้มข้างของพระเอกเขานางจึงบอกกับนางเอกว่าพระเอกพลังแตกซ่านแล้วทำให้พิษกูในตัวแว้งกัดเขาทำให้หมิงเซียนสะใจมากนางเอกจึงรู้สึกแค้นใจมากจึงจะลงมือจัดการเขาทันทีแต่ก็สู้ไม่ไหวทั้งยังถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสอีกจนลอยกระเด็นไปหาพระเอกทำให้เขาถึงได้สติกลับคืนมาจึงฮึดสู้กับหมิงเซียนขึ้นมาอีกครั้งฮวนเหยียนที่เห็นพระเอกกำลังจะพลาดท่าจึงเข้าไปช่วยจึงถูกหมิงเซียนกำจัดทิ้งก่อนสิ้นใจนางจึงบอกวิธีแก้พิษกูเป็นกูตายให้เพื่อขอชดใช้ให้กับสิ่งที่ตนทำลงไปพระเอกจึงใช้พลังเฮือกสุดท้ายสู้กับหมิงเซียนแต่เพราะบาดเจ็บเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงสู้ไม่ไหวหมิงเซียนจึงหัวเราะเยาะสภาพที่ยับเยินของเขาก่อนจะบอกว่าในเมื่อพวกเขาถูกกำหนดให้คนหนึ่งเป็นคนหนึ่งตายหากใครคนหนึ่งรอดเขาก็จะไว้ชีวิตแล้วกันพร้อมหัวเราะด้วยความสะใจออกมาพระเอกจึงดูดเอาพลังวิญญาณของสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวเพื่อฟื้นกำลังให้ตัวเองและต่อสู้กับหมิงเซียนเป็นครั้งสุดท้ายจนสามารถเอาชนะปิดชีพคนชั่วอย่างหมิงเซียนไปได้ในที่สุดจนตัวเขาเองก็หมดแรงและกำลังจะสิ้นลมหายใจไปเช่นกันแต่นางเอกไม่ยอมให้เขาจากเธอไปอีกเป็นครั้งที่สองเธอจึงปิดชีพตัวเองและรับพลังของเขาเข้ามาไว้ในตัวเองแทนจากนั้นทั้งสองคนก็สลบไปและแล้วเวลาก็ย้อนกลับไปอีกครั้งกลับไปในคืนวันแต่งงานของนางเอกกับหมิงเฉียนวันที่เธอยิงธนูใส่พระเอกจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในขณะที่พระเอกกับหมิงเฉียนกำลังต่อสู้กันอยู่นั้นนางเอกก็ได้หยิบธนูขึ้นมาอีกครั้งและเล็งไปที่หัวใจของหมิงเฉียนแทนทำให้ลูกธนูปักอกของเขาอย่างแม่นยำพร้อมๆกับพระเอกใช้หอกตัดสินโทษเขาด้วยทำให้โจรกบฏตัวจริงเสียชีวิตทันทีพระเอกจึงมองขึ้นไปหานางเอกที่ยืนอยู่บนกำแพงพร้อมกับยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยนเธอจึงยิ้มตอบเขาพร้อมกับคิดในใจว่าจุดเริ่มต้นเรื่องราวของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มขึ้นจบบริบูรณ์